하나 둘 네. 찬양대 찬양 감사합니다. ขอบคุณสำหรับเพลงสรรเสริญในเช้านี้ค่ะ 하나님이 우리를 사랑하시는 것, 우리 어제 하나님이 우주 만물을 창조하셔서 우리를 얼마나 사랑하시는지 함께 말씀을 통해서 살펴봤습니다. ก็เมื่อวานเราก็ได้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าพระเจ้าทรงรักเรามากแค่ไหนผ่านการที่พระองค์ทรงสร้างสิ่งทั้งปวงนะคะไว้เพื่อเราค่ะ 나를 위해 저 별을 만들고 저 산을 만들고 또 모든 것들을 만들어 주셨습니다. พระองค์ทรงสร้างดาวทรงสร้างภูเขาทรงสร้างสิ่งต่างๆทุกสรรพสิ่งนะคะไว้เพื่อเราค่ะ 그 사랑의 하나님을 우리가 계속 말씀을 통해서 배워갔으면 좋겠습니다. เราก็จะมาเรียนรู้ความรักของพระเจ้านะคะผ่านพระคำของพระองค์กันต่อไปค่ะ 함께 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันค่ะ 우주 만물을 창조하신 살아계신 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงประชนอยู่ผู้ทรงรักเรา 하나님을 알게 되는 것, 하나님을 만나는 것, 그것이 사람으로서 가장 큰 기쁨이고 행복입니다. การที่ได้พบกับพระองค์นั้นเป็นความสุขและเป็นความยินดีที่ยิ่งใหญ่ 하나님은 영이시고 우리 안에 하나님을 닮은 영을 주셨습니다. เรามีวิญญาณที่เหมือนกับองค์พระผู้เป็นเจ้า 하나님 말씀을 잘 듣는 가운데 하나님의 은혜와 사랑을 깨닫는 시간 되도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เราได้ตระหนักถึงความรักและพระคุณของพระองค์ด้วยเถิด 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามของพระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘. 함께 성경 보겠습니다. เราจะดูพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ 창세기 1장 1절 말씀입니다. ปฐมกาลบทที่1ข้อที่1ค่ะ 창세기 1장 1절 말씀 찾으셨으면 함께 읽겠습니다. ปฐมกาลบทที่1ข้อที่1ถ้าเปิดเจอแล้วเราจะอ่านด้วยกันนะคะในปฐมกาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน 여러분 우리가 함께 읽은 이 말씀은 성경 제일 앞, 맨 앞, 가장 처음에 나오는 말씀입니다. พระวจนะที่เราเพิ่งอ่านไปสักครู่นะคะเป็นพระวจนะข้อแรกของพระคัมภีร์เลยค่ะ 하나님께서 왜 가장 성경의 가장 앞에 두셨을까? ทุกคนคิดว่าทำไมพระองค์ถึงนำพระวจนะข้อนี้ไว้เป็นข้อแรกของหนังสือค่ะ 하나님께서 우리에게 말해주고 싶으신 가장 큰 진리가 이 말씀 안에 있기 때문입니다. เพราะว่าในพระวจนะนี้ค่ะมีความจริงที่ยิ่งใหญ่อยู่ในข้อนี้ค่ะ 자, 우리가 읽은 이 말씀을 보니까 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라. 이 하나님이 살아 계신다라는 것을 우리에게 말씀해주고 있습니다. ในปฐมกาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดินในพระวจนะนี้นะคะกำลังบอกเราว่าพระเจ้าทรงมีอยู่จริงค่ะ 하나님이 진짜 신이다. 그리고 그 하나님이 이 모든 것을 창조하신 분이다라고 우리에게 알려주시는 거예요. พระองค์กำลังบอกให้เรารู้ว่าพระองค์ทรงสร้างสิ่งทั้งปวงขึ้นมาและพระองค์ทรงมีอยู่จริงค่ะ 그래서 우리는 어제 말씀을 통해서 나를 위해 저 별을 만들고 그리고 바다와 새와 아름다운 자연, 과일들 그리고 동물들을 만드셨다는 것을 함께 배웠습니다. เมื่อวานเราได้เรียนรู้ร่วมกันไปแล้วนะคะว่าพระเจ้าทรงสร้างสิ่งทั้งปวงขึ้นมานะคะไม่ว่าจะเป็นดาวสัตว์หรือว่าผลไม้ก็ตามค่ะ 그래요. 하나님이 이 모든 것을 왜 만드셨어요? ทำไมพระองค์ถึงทรงสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาคะ 푸아찬 나를 위해 เพื่อฉันค่ะ 바로 오늘 찬양처럼 나를 위해 저 별을 만들고 새 상을 만드신 겁니다. เหมือนกับที่เราฟังเพลงสรรเสริญไปเมื่อสักครู่นะคะว่าพระองค์ทรงสร้างดาวทรงสร้างโลกนี้ขึ้นมาเพื่อเราค่ะ 나를 사랑하시기 때문에 하나님은 너를 사랑해라는 그 찬양의 가사처럼 하나님 나를 사랑하셔서 이 모든 것을 만들어 주신 거예요. เหมือนกับที่เพลงสรรเสริญบอกไว้ว่าพระองค์ทรงสร้างเพราะว่าพระองค์ทรงรักเราค่ะ 사람들은 생각합니다. นี่เป็นความคิดของมนุษย์นะคะ 돈 있으면 행복할 거야. ถ้ามีเงินก็จะมีความสุข 땀냉이 숭숭 높은 위치에 있으면 행복할 거야. ถ้ามีตำแหน่งงานสูงๆก็จะมีความสุข 좋은 대학교 나오면 행복할 거야. ถ้าได้จบมาจากมหาวิทยาลัยที่ดีก็จะมีความสุข 그런데 이런 것들을 모두 가지고 있어도 이 사람들은 만족하지 못해요.
계속 슬픔이고 부족함을 느낍니다. แต่สำหรับมนุษย์นะคะถึงแม้จะมีทุกอย่างเหล่านี้นะคะมนุษย์ก็ยังรู้สึกไม่พอใจค่ะ 아무리 좋은 것이 많아도 그 삶 속에 하나님이 없다면 그것은요 쏘닌 인생이에요. 왕블라우 아무것도 아닌 인생입니다. ถึงแม้ว่าจะเป็นชีวิตที่ดีมากสำหรับเรานะคะ แต่ว่าถ้าหากไม่มีพระเจ้านะคะ ชีวิตนั้นก็ไม่มีค่าอะไรเลยค่ะ 여러분 하나님은 이 우주 만물 모든 것을 만드신 분이시잖아요. ทุกคนคะพระเจ้าเป็นผู้ที่สร้างโลกใบนี้ทั้งปวงขึ้นมาใช่ไหมคะ 이 모든 것들의 주인이시잖아요. และพระองค์นะคะทรงเป็นเจ้าของทุกสิ่งบนโลกใบนี้ค่ะ 근데 그분을 모른다면 참 내가 가진 것은 너무나 작은 것에 불과할 거예요. แต่ว่าถ้ามนุษย์ไม่รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเป็นของเราอะค่ะเขาก็จะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าอะไรค่ะ 여러분 이거 이해되세요? 공식 이거 맞습니까? ทุกคนเข้าใจสูตรตรงนี้ไหมคะ 예, 여기 굿에서 하나님 G.O.D를 빼면 예, 영 하나, 순 하나 남잖아요. เป็นกู๊ดก็จริงค่ะแต่ว่าถ้าลบพระเจ้าออกไปจากชีวิตนะคะ ก็จะเป็นศูนย์ไม่มีอะไรเลยค่ะ 그런데 아무것도 없는 인생 같아요. แต่ว่าชีวิตที่เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเลย 인생을 돌아보면 돈도 많은 것 같지 않고 아직도 나의 신분은 나의 위치는 너무나 낮은 것 같습니다. พอย้อนดูชีวิตของตัวเองนะคะ ก็ดูเหมือนว่าเงินก็ไม่ค่อยมีตำแหน่งงานก็ไม่ค่อยสูง 이 좋은 대학교도 못 나온 것 같이 느껴지고 나는 도대체 무엇을 하며 살아왔나 그런 마음이 들어요. แล้วก็รู้สึกว่ามหาลัยที่ตัวเองจบมาก็ยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่รู้สึกว่าชีวิตไม่ค่อยดีค่ะ 그런데 그 삶 속에 하나님을 만나면 그 삶은 너무나 좋은 삶이 되는 겁니다. แต่ว่าถ้าชีวิตแบบนั้นนะคะมาเจอกับพระเจ้านะคะ ก็จะกลายเป็นชีวิตที่ดีมากค่ะ 따라합니다. พูดตามนะคะ 굿, กู 디디. ดี 너무나 좋은 삶, 행복한 삶이 되는 거예요. ก็จะกลายเป็นชีวิตที่ดีมากค่ะ 왜요? เพราะอะไรคะ 하나님이 우주 만물의 주인이시잖아요. เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่สร้างโลกใบนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะ 아무것도 없는 것 같지만 하나님을 가진 것은요 다 가지는 자가 되는 겁니다. อะไรที่เราชีวิตที่เราคิดว่าไม่มีอะไรเลย แต่เมื่อรู้ว่าพระเจ้าสร้างทุกสิ่งไว้เพื่อเรา 그래서 아무것도 없는 것 같지만 하나님을 만난 사람은요 행복한 삶을 살아갈 수가 있는 거예요. ดังนั้นคนที่มาพบกับพระเจ้าแล้วรู้ว่าทุกสิ่งในโลกนะคะมีอยู่เพื่อเราก็จะกลายเป็นชีวิตที่มีความสุขค่ะ 여러분 하나님은 나를 사랑하십니다. ทุกคนคะพระเจ้าทรงรักเราค่ะ 왜 나를 사랑하실까요? ทำไมถึงรักเราค่ะ 따라합니다. พูดตามนะคะ 내 안에 하나님을 닮은 영이 있기 때문입니다. ในตัวฉันมีวิญญาณที่เหมือนพระเจ้า 이 세상에는요 이 동물들도 살고 있죠. ในบนโลกนี้นะคะ ก็มีสัตว์ต่างๆ มากมายอาศัยอยู่ใช่ไหมคะ 그런데 이 세상에 있는 동물들은요 영이 없습니다. แต่ว่าสัตว์ทุกตัวบนโลกใบนี้นะคะ ไม่มีวิญญาณค่ะ 오직 사람에게만 하나님을 닮은 영을 넣어 주셨어요. มีเพียงแค่มนุษย์เท่านั้นที่มีวิญญาณที่เหมือนกับพระเจ้าค่ะ 그래서 사람이 특별한 겁니다. ดังนั้นมนุษย์จึงมีความพิเศษค่ะ 여러분 얼핏 보면요 사람이나 짐승이나 똑같습니다. แต่ว่าถ้ามองภายนอกนะคะก็จะเห็นว่ามนุษย์กับสัตว์นั้นก็คล้ายๆกันค่ะ 이 사람은 밥을 먹습니다. มนุษย์ก็กินข้าวค่ะ 짐승들도 밥을 먹죠? สัตว์ก็กินข้าวใช่ไหมคะ 우리 고양이 길러보신 분들 있죠? มีคนที่เลี้ยงแมวใช่ไหมคะ 이 매우 먹어요 안 매워요? 안 먹어요? แมวมันกินข้าวหรือไม่กินคะ 넝파 먹어요 안 먹어요? กินแมวมันกินข้าวไหมคะ 먹어요. กินปลา 이 사람은 숨을 쉽니다. คือมนุษย์ก็หายใจใช่ไหมคะหายใจค่ะ 동물들도요 숨을 쉽니다. สัตว์ก็หายใจค่ะ 비슷해 보이죠? คล้ายๆกันใช่ไหมคะ 이 사람도 죽습니다. มนุษย์ก็มีความตายค่ะ 이 동물들도 죽지요? สัตว์ก็ตายเหมือนกันใช่ไหมคะ 비슷합니다. คล้ายกันค่ะ 이 사람도 기뻐하고 사람도 웁니다. มนุษย์ก็มีรู้สึกดีใจแล้วก็ร้องไห้ค่ะ 그런데 짐승도 보면 기뻐하기도 하고 또 이렇게 혼내면 울기도 하고 하죠.
คือสัตว์มันก็ดีใจได้ใช่ไหมคะ ถ้าไปโมโหใส่มันก็อาจจะซึมได้ใช่ไหมคะ 그럼 도대체 뭐가 다른 걸까? แต่ว่ามันต่างกันที่ตรงไหนคะ 사람에게는 하나님을 닮은 영이 있고 짐승에는 그 영이 없는 거예요. มนุษย์มีวิญญาณที่เหมือนกับพระชายาของพระเจ้าค่ะ ส่วนสัตว์นั้นไม่มีวิญญาณค่ะ 사람은 영이 있기 때문에 영이신 하나님을 찾는 마음이 있습니다. เพราะว่ามนุษย์นะคะมีวิญญาณที่เหมือนกับพระเจ้าใช่ไหมคะ ก็เลยมีจิตใจที่แสวงหาพระองค์ค่ะ 그래서 세상 어디를 가든요, 이 신을 찾는 마음들, 신을 찾는 모습들이 있습니다. ดังนั้นไม่ว่าจะไปที่ประเทศไหนก็ตามนะคะ ก็จะเห็นลักษณะของการที่พวกเขาแสวงหาพระค่ะ 그래서 우리 태국에도 보면은요, 이 신들, 여러 신들 많이 찾죠? 신들 많이 섬깁니다. ที่ประเทศไทยก็เหมือนกันใช่ไหมคะ เห็นคนเขาลบสิ่งต่างๆ กันเยอะมากใช่ไหมคะ 제가 이렇게 택시를 타봐도 택시 앞에도 신들이 이렇게 놓여 있어요. เวลาอาจารย์ขึ้นแท็กซี่ค่ะ ก็จะเห็นพระอะค่ะตั้งอยู่ที่หน้ารถใช่ไหมคะ 예, 우리가요, 제가요, 저기 은행에 갔더니 은행에도요, 그 책상 위에 작은 그 우상들이 신들이 놓여 있습니다. ไปที่ธนาคารนะคะ ก็มีแบบว่าพนักงานเอาพระมาตั้งไว้ที่โต๊ะก็มีค่ะ 아주 작은 그런 신들을요, 아주 작은 신들을 이렇게 붙여놨더라고요. ก็คือแปะพระเล็กๆไว้ที่โต๊ะค่ะ 이 사람은 영이 있어서 영이신 하나님을 찾는 마음이 있어요. เพราะว่ามนุษย์มีวิญญาณใช่ไหมคะ ก็เลยมีจิตใจที่แสวงหาวิญญาณที่เหมือนกับตัวเองค่ะ 우리도 어렸을 때 잠자다가 일어났는데 집에 엄마 없으면 어때요? ตอนเด็กๆอะค่ะ ถ้านอนอยู่บ้านคนเดียวแล้วตื่นมาไม่เจอแม่เป็นยังไงคะ 렁하이 렁하이 엄마 어디 있어요? 하고 엄마를 찾는 겁니다. ก็จะร้องไห้ร้องหาแม่ค่ะ 이 사람들이요, 이 하나님을 찾는 모습, 이 하나님과 하나님을 찾는 모습, 그 모습들이 신을 찾는 모습들로 나타나는 거예요. คือมนุษย์เราอะค่ะจะเห็นได้ว่าเขามีลักษณะที่แสวงหาพระเจ้าอยู่ตลอดค่ะ 그래서요, 이 사람들의 사는 그 어느 곳, 사람들이 사는 그 모든 곳에 가보면은요, 이 신들을 다 섬깁니다. 신을 섬기지 않는 곳은 없어요. และไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามนะคะ เราก็จะเห็นคนนะคะเคารพบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ ไม่มีที่ไหนที่ไม่มีการเคารพบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยค่ะ 그런데 짐승들이 신 섬기는 거 보셨어요? แต่เคยเห็นสัตว์เคารพบูชาอะไรไหมคะ 우리 고양이 키우시는 분 있죠? มีคนที่เลี้ยงแมวใช่ไหมคะ 매우가 그 룩카오록 이 제사 지내는 거 본 적 있어요? เคยเห็นแมวบูชาแบบพระรูปปั้นอะไรอย่างนี้ไหมคะ 없어요. ไม่มีค่ะ 코끼리는요? แล้วกระต่ายล่ะคะ ช้าง 끄라따이는요? กระต่ายด้วยค่ะ 없지요? ไม่มีใช่ไหมคะ 없어요. 없습니다. 그 오직 사람들만이 이 하나님을 섬기는 겁니다. มีเพียงแค่มนุษย์เท่านั้นค่ะที่แสวงหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ 바로 영적인 존재이기 때문에 그래요. เพราะว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีวิญญาณค่ะ 그리고요, 우리 사람들만이 이 하나님을 찾는 그 모습들이 많은 곳에 나타나 있는 겁니다. 바로 우리 안에 영이 있기 때문이죠. ก็มีไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามนะคะ ก็จะเห็นมนุษย์นะคะ คอยแสวงหาพระเทพเจ้าค่ะ 그런데 왜 사람들이 신을 찾게 된 걸까? 그 이유가 성경에 나와 있습니다. ทำไมมนุษย์นะคะมักจะแสวงหาพระหรือว่าเทพเจ้านะคะ มีคำตอบอยู่ในพระคัมภีร์ค่ะ 바로 에덴 동산, 이 에덴 동산에서 있었던 사건 때문입니다. เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสวนเอเดนค่ะ 커이다인 마이카 수안 에덴 เคยได้ยินคำว่าเคยได้ยินเรื่องสวนเอเดนไหมคะ 들어봤어요? 보고? 양마이크. 괜찮아요. 안 들어보신 분들을 위해서 제가 오늘 설명해 드릴 겁니다. สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักสวนเอเดนนะคะ วันนี้ก็จะอธิบายให้ฟังค่ะ 다 알고 있으면 뭐 제가 드릴 말씀이 없잖아요. ถ้ารู้กันหมดแล้วอาจารย์ก็ไม่มีอะไรจะให้พูดใช่ไหมคะ 자, 우리 같이 읽어보겠습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ พระยาเวห์พระเจ้าทรงปลูกสวนแห่งหนึ่งไว้ในเอเดนทางทิศตะวันออก และทรงกำหนดให้มนุษย์ที่พระองค์ทรงปั้นอยู่ที่นั่น
하나님께서 그 지으신 사람, 이 사람을 만드시고 그 사람을 에덴 동산에 두셨습니다. พระเจ้านะคะทรงสร้างสวนเอเดนขึ้นมาและทรงกำหนดให้มนุษย์นะคะอยู่ในสวนเอเดนนั้นค่ะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 수안 에덴, สวนเอเดน 수안 에덴. สวนเอเดน 여러분, 에덴의 뜻이 뭔지 아십니까? ทุกคนทราบไหมคะว่าเอเดนมีความหมายว่าอะไร 에덴은요, 임디, 이 기쁨이라는 뜻이에요. สวนเอเดนนะคะมีความหมายว่าความยินดีค่ะ 이곳이 왜 기쁨의 동산이었을까? ทำไมถึงเป็นสวนที่มีแต่ความยินดีค่ะ 과일들이 많아서, 먹을 것이 많아서요? เป็นเพราะว่ามีผลไม้ให้กินเยอะหรือว่ามีของให้กินเยอะหรือเปล่าคะ 툭덩. 맞아요. ก็ใช่ค่ะ 또 예쁜 꽃들이 많아서요? หรือเป็นเพราะว่ามีดอกไม้สวยงามๆเยอะแยะค่ะ 맞아요. 툭덩. ถูกต้องค่ะ 또 그곳에 예쁜 동물들이 많아서요? หรือเป็นเพราะว่ามีสัตว์น่ารักเยอะในสวนค่ะ 툭덩. 맞아요. 그런데 여기까지면 브라테타이하고 수아네단이랑 별로 다를 게 없죠? แต่ว่าถ้ามีเพียงเท่านี้ค่ะส่วนเอเดนก็ไม่ได้ต่างอะไรจากประเทศไทยใช่ไหมคะ 그런데 우린 이 브라테타이를 에덴이라고 하지 않죠. 우리는 행복한 곳을 바랍니다. 이 타이에 사는 사람들도 마음이 슬프잖아요. ถ้าประเทศไทยเป็นเหมือนสวนเอเดนจริงๆ ก็ต้องมีแต่ความยินดีใช่ไหมคะ แต่ว่าคนไทยก็ยังมีจิตใจที่มีความโศกเศร้าอยู่ค่ะ 이 에덴 동산일 수 있었던 것은 하나님이 함께 계셨기 때문입니다. ที่สวนเอเดนมีแต่ความชื่นชมปิติยินดีค่ะ เป็นเพราะว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยค่ะ 우리를 만드신 하나님, 우리를 사랑하시는 하나님과 함께 있으니까요. 이 에덴 동산이 에덴, 기쁨의 동산이 될 수 있었던 거예요. เป็นเพราะว่ามีพระเจ้าผู้ทรงรักเรามากๆค่ะสถิตอยู่ด้วยเลยกลายเป็นสวนแห่งความยินดีค่ะ 여러분, 장난감 많은 집, 먹을 거 많은 집, 그런데 엄마 없는 집하고 장난감 별로 없고 먹을 거 별로 없지만 엄마 있는 집하고 어디가 더 좋아요? คือบ้านที่มีของเล่นมีของให้กินมากมาย แต่ไม่มีแม่กับบ้านที่มีแม่ แต่ไม่มีของเล่นมากมาย ไม่มีของให้กินมากมาย ทุกคนอยากอยู่บ้านไหนคะ 먹을 거 많은 집이요? บ้านที่มีของกินเยอะเหรอคะ 엄마 없어도 돼요? ไม่มีแม่ได้เหรอคะ 아니죠. ไม่ใช่ใช่ไหมคะ 먹을 게 조금 있어도 그리고 장난감이 조금 있어도 엄마가 있는 집이 좋아요. ถึงแม้ว่าจะมีของกินแค่นิดเดียวมีของเล่นนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นบ้านที่มีแม่มันก็ดีกว่าใช่ไหมคะ 아니. 엄마도 있고 먹을 것도 많고 장난감이 많은 집이 더 좋죠. แต่ว่าบ้านที่มีแม่มีของกินเยอะมีของเล่นเยอะดีกว่าใช่ไหมคะ 거기가 에덴 동산이에요. 비난적- 생각하시면 됩니다. ลองคิดว่าบ้านหลังนั้นนะคะ เป็นเหมือนกับสวนเอเดนก็ได้ค่ะ 그런데 우리가요, 이 하나님과 함께 있었던 이곳에서 이 하나님을 잃어버리게 돼요. 하나님과 나눠지게 됩니다. แต่ว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งค่ะที่ทำให้มนุษย์นะคะ แยกออกจากพระเจ้าค่ะ 그것은 죄 때문에 그래요. เป็นเพราะว่าบาปค่ะ 예, 하나님은 거룩하신 분, 하나님은 죄 없으신 분이신데 사람이 죄를 지어서 거룩하신 하나님과 함께 있을 수 없게 된 겁니다. เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ทรงบริสุทธิ์มากๆค่ะ และมนุษย์ทำบาปนะคะ จึงไม่สามารถอยู่กับพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ได้ค่ะ 창세기 2장 17절 말씀입니다. ปฐมกาลบทที่2ข้อที่17ค่ะ 같이 읽겠습니다. อ่านด้วยกันนะคะ 먹는 날 정령 죽으리라. 이 죽는다는 것은요, 이 하나님과 나누어지는 것을 포함하는 거예요. เพราะในวันใดที่เจ้ากินเจ้าจะต้องตายแน่ก็คือมนุษย์นะคะ ได้แยกออกจากพระเจ้าค่ะ 실제로요, 먹지 말라고 한 그 선악과를 아담과 하와가 먹었어요. เพราะว่าอาดัมกับเอวาค่ะ ได้ไปกินผลแห่งการรู้ดีและรู้ชั่วค่ะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 에와. เอวา 시양 툭덩마이카. ถูกต้องค่ะ 감사합니다. 이 첫 번째 여자 이름은 에와였어요. ผู้หญิงคนแรกของโลกนะคะ ชื่อว่าเอวาค่ะ 에와가 먼저 먹고 그리고 그 남편 아담에게도 줬습니다. เอวานะคะ กินผลของต้นแห่งการรู้ดีรู้ชั่วก่อน แล้วก็ไป
ให้อดัมนะคะ สามีของเธอกินด้วยค่ะ 여러분, 죄는요, 하나님의 말씀을 어기는 것, 하나님의 법을 어기는 게 죄예요. ทุกคนคะบาปก็คือการที่ฝ่าฝืนคำสั่งของพระเจ้าค่ะ 바로 하나님의 말씀을 어기고 죄를 지어서 이 죄인인 사람과 하나님이 함께 있지 못하게 된 겁니다. เพราะว่ามนุษย์นะคะฝ่าฝืนคำสั่งของพระเจ้าแล้วทำบาปขึ้นมาทำให้ไม่สามารถอยู่กับพระเจ้าได้อีกแล้วค่ะ 그래서 하나님을 잃어버린 사람들은요, 그 마음 속에 엄마를 잃어버린 아이처럼 신을 찾는 마음이 있는 거예요. เอ่อมนุษย์ที่ออกห่างจากพระเจ้าไปนะคะ ก็เหมือนกับลูกที่กำพร้าแม่ค่ะ 그래서요, 이 어디를 가던 세상 어디를 가던 사람이 사는 곳에 가면 그 하나님을 찾는 모습들이 나타나 있는 것이 이 신을 섬기는 모습들로 나타나 있는 겁니다. ดังนั้นทำให้มนุษย์ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามนะคะทำให้เห็นว่ามนุษย์นะคะ คอยแสวงหาพระเจ้าอยู่เสมอค่ะ 여러분, 이 짐승들은요, 이 땅을 보고 삽니다. คือสัตว์นะคะ มักจะมองลงที่ดินค่ะ 근데 사람은요, 하늘을 보고 살죠. แต่ว่ามนุษย์นะคะจะมองโดยเงยหน้ามองขึ้นฟ้าใช่ไหมคะ 아, 하늘 오늘 참 예쁘다. วันนี้ท้องฟ้าสวยงามมาก 이 동물들은요, 잠잘 때 땅을 보고 자죠. พวกสัตว์อะค่ะเวลานอนมันก็จะก้มหัวนอนใช่ไหมคะ 이 고양이는 잘 때 하늘 보고 자요. ตอนแมวนอนนะคะ มันแหงนหน้ามองท้องฟ้าไหมคะ 그런데 사람은 잠을 잘 때 하늘을 보고 잡니다. แต่ว่าเวลามนุษย์นอนนะคะ ก็จะแหงนหน้านอนมองท้องฟ้าขึ้นท้องฟ้าใช่ไหมคะ 이 잠을 자나 깨어 있으나 하나님을 찾는 모습이 이 사람들에게는 있는 거예요. คือลักษณะของมนุษย์อะค่ะไม่ว่าจะตื่นหรือนอนก็มีลักษณะของการที่แสวงหาพระเจ้าอยู่เสมอค่ะ 여러분, 이 에덴 동산에서 있었던 일, 하나님을 잃어버린 일, 이 일이 진짜 있었던 일일까요? ทุกคนคิดว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสวนเอเดนนะคะมันเคยเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าคะ 에덴 동산은 그렇다면 어디 있었을까요? และถ้าอย่างนั้นสวนเอเดนมันอยู่ที่ไหนล่ะคะ 어디 있어요? อยู่ที่ไหนคะ 여러분, 사실이라면 그 장소가 틀림없이 있을 거예요. ถ้าเป็นเรื่องจริงนะคะสวนเอเดนมันจะต้องมีอยู่จริง ๆ แน่นอนค่ะ 여러분, 나레이스완 대학교 들어보셨어요? ทุกคนเคยได้ยินชื่อมหาลัยนเรศวรไหมคะ 실제라면 그 대학교가 있는 장소가 있을 거예요. คือถ้ามีมหาลัยมนเรศวรอยู่จริงๆอะค่ะก็จะต้องมีสถานที่นั้นอยู่จริง ๆ ใช่ไหมคะ 그리고 그 학교가 있다는 증거도 있을 겁니다. 그 학교에 대한 증거들도 있을 거예요. เราจะต้องมีหลักฐานค่ะว่ามหาลัยนั้นนะคะมันมีอยู่จริง 어디 있어요? ๆ อยู่ที่ไหนคะพิษณุโลกค่ะ 비싼 놀르게 있어요. 여러분, 에덴 동산은 어디 있습니까? แล้วสวนเอเดนอยู่ที่ไหนคะ 사실이에요? เป็นเรื่องจริงไหมคะ 성경에 그 위치가 나와 있습니다. ในพระคัมภีร์นะคะ ก็ได้บอกตำแหน่งของสวนเอเดนเอาไว้ค่ะ 자, 제가 어딘지 말씀드리겠습니다. 창세기 2장입니다. ในปฐมกาลบทที่2ข้อที่10ค่ะ 강이 에덴에서 발원하여 동산을 적시고 거기서부터 갈라져 네 근원이 되었으니 첫째 이름은 비손이라 둘째 강의 이름은 기온이라 셋째 강의 이름은 히데겔이라 넷째 강은 유브라 되더라. มีแม่น้ำสายหนึ่งไหลจากเอเดนรดสวนนั้น จากที่นั่นก็แยกเป็น4สาย ชื่อแม่น้ำสายที่1คือปิโชน ชื่อแม่น้ำสายที่2คือกีโฮน ชื่อแม่น้ำสายที่3คือไทกิสและแม่น้ำสายที่4คือยูเฟติส 이 네 개의 강이 있는 곳이 바로 에덴 동산이 있었던 위치라는 거예요. ที่ไหนที่มีแม่น้ำ4สายนี้ไหลอยู่อะค่ะ นั่นคือตำแหน่งของที่อยู่ของสวนเอเดนค่ะ 여러분, 이 강들 중에서 혹시 들어보신 강이 있어요? ในบรรดาชื่อแม่น้ำทั้ง4นี้ค่ะ มีแม่น้ำไหนที่เคยได้ยินบ้างไหมคะ 여기 태국에 있는 강 있나? มีชื่อแม่น้ำของประเทศไทยบ้างไหมคะ 우리 저기 수코타이에 강 뭐 있어요? ที่สุโขทัยมีแม่น้ำอะไรคะ 그 매남롬. 그럼 수코타이는 아니네요. ถ้าอย่างนั้นส่วนเอเดนก็ไม่ใช่ที่สุโขทัยใช่ไหมคะ 꾸릉탭도 아니에요. 꾸릉탭은 짜오프라야 매남 짜오프라야가 있죠. ที่กรุงเทพก็ไม่ใช่ค่ะเพราะว่ากรุงเทพมีแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมคะ 여러분, 이
이 강들 중에서요 유명한 강이 있는데 바로 타이그리스와 유프라티스입니다. ในบรรดาแม่น้ำทั้งสี่นะคะมีแม่น้ำอยู่สองสายที่มีชื่อเสียงมากๆก็คือไทกิสกับยูเฟรติสค่ะ 거의다 인마이카? เคยได้ยินไหมคะ 아이 거의 괜찮아요. 못 들어봤어도 괜찮아요. ไม่เคยได้ยินก็ไม่เป็นอะไรค่ะ 제가 오늘 어디 있는지 알려드릴게요. เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะบอกให้ค่ะว่ามันอยู่ที่ไหนค่ะ 자, 같이 읽습니다. อ่านด้วยกันนะคะ ส่วนเอเดนตั้งอยู่ระหว่างแม่น้ำไทกิสและยูเฟรติสในอิรัก 바로 이 이라크에 유프라테스 강과 티그리스 강이 흐르고 있는 겁니다. แม่น้ำไทกิสและแม่น้ำยูเฟรติสนะคะไหลอยู่ที่ประเทศอิรักค่ะ 어디에 있나? อยู่ตรงไหนคะ 여기 있나 봐, 여기. อยู่ตรงนี้ค่ะ 유니니엥. 유니니엥. 여기 있네요. อยู่นี่เองค่ะ 여기 이라크 있습니다. อยู่ที่อิรักค่ะ 이라크에 보니까 여기 바로 유프라테스 강이 흐르고 있으며 여기 바로 티그리스 강이 흐르고 있어요. ก็คือแม่น้ำยูเฟรติสและแม่น้ำไทกิสนะคะไหลอยู่ในประเทศอิรักค่ะ 바로 여기가 에덴 동산이 있었던 자리입니다. นี่เป็นส่วนเอเดนนะคะเคยอยู่ที่นี่ในประเทศอิรักค่ะ 여러분 불교에서도 가장 큰 산 있죠? 신들이 살고 있는 산. ในศาสนาพุทธนะคะมีภูเขาที่มีชื่อเสียงอยู่ใช่ไหมคะ 산 이름 뭐예요? ชื่อภูเขาว่าอะไรคะ 수미산. ซูเมรุ 그거 어디 있어요? อยู่ที่ไหนคะ 어디 있어요? อยู่ที่ไหนคะ 있으면 알아야지. ถ้ามีอยู่จริงเราก็ต้องรู้ใช่ไหมคะ 우리 나레이스완 대학교는 피사놀룩에 있잖아요. มหาวิทยาลัยมอญเลสวนนะคะก็อยู่ที่พิษณุโลกใช่ไหมคะ 우리 에덴 동산은 이라크에 있잖아요. ส่วนเอเดนอยู่ที่ประเทศอิรักค่ะ 여러분, 이 성경은 그냥 옛날 이야기, 전설이나 신화가 아니라 실제로 있었던 역사적인 사실이라는 겁니다. พระคัมภีร์นะคะไม่ใช่เรื่องราวที่เป็นนิทานแบบหรือว่าเป็นเทพนิยายอะไรอย่างนี้ค่ะแต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงค่ะ 네? 근데 목사님, 아까 강 4개라면서요. แต่ว่าไหนบอกว่ามีแม่น้ำสี่สาย 두 개밖에 없네요. มีตรงนี้มีแค่สองสายเอง 그러면 성경은 50%만 맞고 50%는 틀린 걸까요? หรือเป็นเพราะว่าพระคัมภีร์ถูก 5% ผิด 50% ค่ะ 아닙니다. ไม่ใช่ค่ะ 여러분, 잃어버린 강을 찾았어요. ได้ค้นพบแม่น้ำที่มันสูญหายไปแล้วด้วยค่ะ 이 미시시피 대학교 조사단이 잃어버린 강 비손의 흔적을 발견했습니다. นักสำรวจจากมิสซิสซิปปีพบร่องรอยแม่น้ำปิโชนที่หายไป 에덴 동산은 지금의 페르시아만이다. ส่วนเอเดนเป็นอ่าวเปอร์เซียในปัจจุบัน 여러분, 아웃버시아 뭐예요? อ่าวเปอร์เซียคืออะไรคะ 바로 여기가 아웃버시아예요. ที่นี่คืออ่าวเปอร์เซียนะคะ 여러분, 이 버시아는 이란, 버시아, 이 페르시아잖아요. 이 바로 바다가 안으로 쳐 들어온 바다가 육지를 치고 들어온 것을 만이라고 하는데 이 이란, 버시아 그 아래쪽에 만이 바로 아웃버시아입니다. อ่าวเปอร์เซียนะคะคำว่าอ่าวอะค่ะหมายถึงทะเลที่มันยื่นเข้ามาในพื้นที่ส่วนแผ่นดินนะคะ เลยเรียกว่าอ่าวค่ะ 바로 여기가 버시아예요. 버시아 이란이에요. ตรงนี้คือเปอร์เซีย 그래서 여기가 아웃버시아라고 하는 겁니다. ตรงนี้เรียกว่าอ่าวเปอร์เซียค่ะ 바로 여기가 요 이라크와 아웃버시아 있는 지역, 이 지역이 에덴 동산이다 말하는 거예요. ดังนั้นจึงพูดได้ว่าประเทศอิรักหรือว่าอ่าวเปอร์เซียนะคะเป็นส่วนเอเดนค่ะ 어떻게 알게 됐을까? รู้ได้อย่างไรคะ 이 콜롬비아호를 타고 가다가 고대의 강을 발견했습니다. ขณะที่บินด้วยดาวเทียมโคลัมเบียค่ะและถ่ายภาพพื้นดินลงมา ก็พบร่องรอยของแม่น้ำใต้ทะเลทรายค่ะ 여기 보니까 콜롬비아호가 슝 하고 날아가다가 여기 이 사우디아라비아를 지나가는데 그 사막 안에 있는 거예요. ก็กระสวยอวกาศโคลัมเบียมันบินขึ้นไปใช่ไหมคะแล้วมันก็ถ่ายภาพลงมาผ่านทะเลทรายซาอุดีอะค่ะแล้วก็พบร่องรอยของแม่น้ำค่ะ 여러분 저 여기 갈비뼈 있을까요 없을까요? อาจารย์มีซี่โครงไหมคะซี่โครงกระดูก 봤어요? เห็นไหมคะ 근데 어떻게 알아요? รู้ได้แต่รู้ได้อย่างไรคะ
보여요? เห็นไหมคะ 어떻게 알아요? รู้ได้ยังไงคะ 우리 눈엔 안 보이는데 뭘로 찍어보면 보여요? คือเรามองด้วยตาเปล่าจะไม่เห็นแต่ว่าถ้าถ่ายด้วยอะไรคะมันถึงจะเห็น 엑스레이 그것처럼요. 이 땅을 사막을 이 적외선 카메라로 레이더를 사용해서 팍팍팍 찍어봤더니 그 밑에서 이 강의 줄기가 발견된 겁니다. เหมือนกับการถ่ายเอ็กซเรย์อะค่ะถ้าใช้เรดาร์ถ่ายภาพใต้ดินในพื้นที่อาหรับ ที่มันมีความลึก 5 เมตรนะคะก็สามารถเห็นร่องรอยของแม่น้ำได้ค่ะ 여기가 바로 아까 아라비아 사막이죠. เมื่อสักครู่นะคะเป็นทะเลทรายซาอุดิอาระเบียค่ะ 여기 이라크 아까 유프라테스 강과 티그리스 강이 흘렀던 그 이라크죠. และแม่น้ำยูเฟรติสกับไทกิสที่ไหลอยู่นะคะ อยู่ในประเทศอิรักค่ะ 여기 아우프시아죠. ตรงนี้คืออ่าวเปอร์เซียค่ะ 여기에 유프라테스 티그리스 강이 아니라 또 하나의 강이 흘렀던 것이 발견된 거예요. และไม่ได้มีแค่แม่น้ำยูเฟรติสกับแม่น้ำไทกิสที่ไหลอยู่ได้พบร่องรอยของแม่น้ำอีกหนึ่งสายค่ะ 사진을 어떻게 찍었어요? ถ่ายภาพออกมาได้ยังไงนะคะ 팍팍팍팍팍팍팍 이렇게 찍었습니다. ถ่ายแบบปัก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 ค่ะ 자 따라해 봅니다. ตามนะคะ 팍파라 팍팍 팍팍 ปัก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  감사합니다. 네. 그래서 이 땅을 보니까요. 이 붉은 사막 안에 이렇게 강의 흔적이 발견된 거예요. ก็คือเมื่อใช้เรดาร์ส่องไปนะคะ ก็จะเห็นร่องรอยของแม่น้ำที่มันเคยไหลอยู่ค่ะ 바로 이 땅 속에 하나님이 이 두신 그 강이 발견이 됐습니다. ก็ได้ค้นพบแม่น้ำที่พระเจ้าทรงสร้างเอาไว้ค่ะ 그래서 우리 시대에는요, 이 네 개의 강 모두가 다 발견되었어요. แล้วก็ในยุคสมัยของเราอะค่ะ ก็ได้ค้นพบแม่น้ำทั้งสี่สายแล้วค่ะ 그리고 지금은요, 사막인 그 아라비아가 예전에는 아주 비옥한 땅이었다는 것이 확인이 됐습니다. แล้วก็มีการยืนยันแล้วว่าในอาระเบียค่ะ เคยอุดมสมบูรณ์มาก่อนในอดีตค่ะ 근데 왜 땅 속에 있는 걸까? แต่ทำไมตอนนี้มันถึงไปอยู่ใต้ดินแล้วล่ะคะ 이 사람이 죄를 지은 이후에 하나님께서요, 이 에덴 동산을 땅 속에 이 내려놓으신 거예요. เพราะว่าหลังจากที่มนุษย์ทำบาปอะค่ะ พระเจ้าทรงส่งส่วนเอเดนนะคะลงไปอยู่ใต้ดินค่ะ 그래서 이 에스겔서에 보니까 에덴의 모든 나무를 이 지하에서 위로를 받게 했다 말씀하셨습니다. ซึ่งในเอเสเคียลนะคะ ก็ได้มีกล่าวไว้ว่า ต้นไม้ทุกต้นในเอเดนไปอยู่ณที่เบื้องล่างสุดของแผ่นดิน 여러분 땅 속에요 이 많은 나무들이 다 들어가면은 거기서 뭐가 만들어질까요? ทุกคนคะถ้าพวกสัตว์ซากสัตว์หรือว่าต้นไม้อะค่ะมันไปอยู่ใต้ดินแล้วเกิดแรงกดดันนะคะ มันจะเกิดเป็นอะไรคะ 따라합니다. พูดตามนะคะ 버터터 이 석유가 만들어지는 겁니다. ปตทค่ะมันจะเกิดน้ำมันค่ะ 회사가 아니고 남만 석유가 만들어지는 거예요. ไม่ใช่บริษัทนะคะ แต่เป็นน้ำมันค่ะ 그래서요, 이 에덴 동산이 있던 옛자리, 이 아우버시아, 에덴 동산의 옛자리 아우버시아예요. 전 세계에서 나는 사용하는 석유의 70%가 바로 여기에서 나고 있는 겁니다. แล้วก็น้ำมันจากทั่วโลกนะคะ มาจากที่สวนเอเดนถึง 70% ค่ะ 여러분 오늘 여기 오실 때 혹은 어제 여기 오실 때 뭐 타고 왔어요? ตั้งแต่วันนี้หรือว่าจนถึงวันนี้ค่ะ ทุกคนขึ้นรถอะไรมาค่ะ 롯그랩 또 어떤 분들은 모터사이, 롯yon 이런 거 타고 왔죠? บางคนก็นั่งรถยนต์ นั่งรถมอเตอร์ไซค์มาใช่ไหมคะ 그거 타고 올 때 남 맞는 거 에덴 동산에서 나온 석유 넣고 오신 거예요. ก็น้ำมันที่อยู่ในรถคันนั้นนะคะ มันมาจากสวนเอเดนค่ะ 여러분들 잘 몰랐겠지만 이 하나님의 은혜 때문에 여기까지 올 수 있었던 겁니다. ทุกคนอาจจะไม่รู้มาก่อนนะคะ แต่ที่ทุกคนมาถึงที่นี่ได้ก็เป็นเพราะพระคุณของพระเจ้าค่ะ 여러분, 진짜요? 첫 세상에 있던 첫 사람이 아담 한 명, 하와 한 명이었다고요? แล้วก็มีกล่าวไว้ว่าอาดัมกับเอวาค่ะ เป็นมนุษย์คนแรกของโลกมันจริงหรือเปล่าคะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 아담, อาดัม 아담, อาดัม
에와, เอวา 에와. เอวา 여러분, 첫사람이 아담 하나, 그리고 에와 하나, 남자 한 명, 여자 한 명이었다면 세상에 있는 모든 사람들은요, 다 이 가족이 되는 겁니다. 피넌간이 되는 거죠. ถ้ามนุษย์คนแรกเป็นอดัมและเอวาจริงๆอะค่ะ มนุษย์ทุกคนทั่วโลกก็ต้องเป็นครอบครัวเดียวกันใช่ไหมคะ 여러분, 진짜 콩가울리의 조상하고 콘타이의 조상하고 같을까요? ทุกคนคิดว่าบรรพบุรุษของคนเกาหลีกับคนไทยอะค่ะ เหมือนกันนะคะ 여러분, 똑같아요. 무한단가. 같습니다. 그래서요, 원숭이하고 원숭이의 조상하고 사람 조상은 다르죠? แต่ว่าบรรพบุรุษของลิงกับบรรพบุรุษของคนนะคะต่างกันใช่ไหมคะ 이 사람의 조상하고 이 고양이의 조상은 다르죠? บรรพบุรุษของแมวกับบรรพบุรุษของคนต่างกันใช่ไหมคะ 그 사람하고 고양이는 결혼할 수가 없어요. 자식을 못 낳아요. เพราะว่ามนุษย์นะคะไม่สามารถแต่งงานกับแมวได้ใช่ไหมคะ 마이다. 이 결혼할 수도 없고 자식을 낳지도 못합니다. ไม่สามารถแต่งงานได้และไม่สามารถมีลูกด้วยกันได้ค่ะ 그런데 사람은요, 이 백인이든 흑인이든 황인이든 서로 결혼을 하면 자식을 낳을 수 있고 피도 서로 나눠줘도 서로 살아요. แต่ว่ามนุษย์นะคะไม่ว่าจะต่างสัญชาติใช่ไหมคะ ก็สามารถที่จะแต่งงานกันได้ แล้วก็สามารถที่จะให้เลือดให้กันได้ใช่ไหมคะ 우리는 같은 이 형제이기 때문에 그렇습니다. เป็นเพราะว่าเราเป็นพี่น้องกันค่ะ 진짜 그럴까? เป็นแบบนั้นจริง ๆ หรือเปล่าคะ 우리 시대는 과학이 많이 발전했잖아요. และในวิทยาศาสตร์ในยุคของเราอะค่ะ ก็ได้มีการตรวจสอบแล้วค่ะ 그래서 과학자들이 조사해봤습니다. นักวิทยาศาสตร์ก็ได้ทำการวิจัยค่ะ 인류의 조상은 유전적으로 하나다. บรรพบุรุษของมนุษยชาติตามพันธุศาสตร์เป็นหนึ่งเดียวกัน 그래서요, 이 세상에 있는 모든 여자들의 조상을 살펴봤더니 이 세상에 있는 모든 여자들의 조상은 엄마는 한 명이었다는 것이 확인이 됐습니다. เมื่อลองตรวจสอบดูแล้วจาก ไมโทคอนเดรียของผู้หญิงทุกคนนะคะทำให้รู้ว่าเอวาเป็นแม่ของทุกคนบนโลกค่ะ 그리고 또 남자들의 Y형 색채를 조사해봤더니 모든 남자들의 아버지는 한 명이었다. 성경하고 똑같아요. และเมื่อตรวจสอบโครโมโซม Y นะคะ ก็ทำให้รู้ว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกนะคะ มีพ่อหนึ่งเดียวค่ะ ตรงกับที่พระคัมภีร์กล่าวเอาไว้ค่ะ 남자 한 명, 여자 한 명을 통해서 우리의 모든 민족이 다 나왔다는 겁니다. ด้วยผู้ชายหนึ่งคนกับผู้หญิงหนึ่งคนนะคะทำให้มนุษยชาติบนโลกนะคะ เกิดออกมาค่ะ 여러분, 이 콘타이들은요, 그냥 콘타이들만 있었던 게 아니에요. 콘타이들의 조상과 콘가울리의 조상, 모든 세상 사람들의 조상은 한 조상, 같은 조상 아담과 하와였던 겁니다. ก็คือบรรพบุรุษนะคะ ไม่ได้มีแค่บรรพบุรุษไทยไม่ได้มีแค่บรรพบุรุษเกาหลี แต่ว่าเรามีบรรพบุรุษเดียวกัน เกิดมาจากคนเดียวกันก็คืออดัมกับเอวาค่ะ 자, 보세요. 같이 읽겠습니다. ละหมานด้วยกันนะคะ อดัมเรียกภรรยาของเขาว่าเอวา เพราะนางเป็นมารดาของสิ่งมีชีวิตทั้งปวง 여러분, 성경과 과학이 일치하잖아요. ทุกคนคะพระคัมภีร์กับวิทยาศาสตร์นะคะสอดคล้องกันใช่ไหมคะ 우리 생각에는 백인하고 POC 카우 이 백인하고 우리하고 민족이 우리는 다른 것 같잖아요. พอเราเห็นคนขาวกับคนผิวที่ต่างกันนะคะ จะนึกว่าเป็นคนละชนชาติใช่ไหมคะ 그런데 성경은 아버지 어머니가 같다 했는데 과학도 성경하고 똑같이 말합니다. 조상은 같다 말하는 거예요. แล้วพระคัมภีร์ก็บอกไว้ว่าเรามีแม่หนึ่งเดียวมีพ่อหนึ่งเดียวใช่ไหมคะและวิทยาศาสตร์ก็ทำการสำรวจแล้วว่าเรามีบรรพบุรุษคนเดียวกัน 사도행전 17장 26절입니다. กิจการบทที่ 17 ข้อที่ 26 ค่ะ 같이 읽습니다. อ่านด้วยกันนะคะ พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ทุกชาติมาจากคนคนเดียว 여러분, 인류의 모든 족속을 한 혈통으로 만드사 이 성경은요 처음부터 온 인류가 한 혈통이었다 하고 말하고 있습니다. 현대 과학도 전 인류가 한 혈통이었다 똑같이 말하는 거예요.
พระคัมภีร์บอกไว้ว่า พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์มาจากคนคนเดียว และวิทยาศาสตร์ก็บอกไว้ว่ามนุษย์นะคะเกิดมาจากบรรพบุรุษคนเดียวค่ะ 여러분 3,500년 전에 쓰여진 성경이 어떻게 이 사실을 알고 있었던 걸까요? 전 세계 모든 사람이 같은 민족이라는 걸 어떻게 알았을까요? พระคัมภีร์ที่บันทึกไว้ตั้งแต่ 3,500 ปีก่อนนะคะ รู้ก่อนได้ยังไงคะว่ามนุษย์มีบรรพบุรุษคนเดียว 바로 성경은 사실이며 하나님은 살아있기 때문입니다. เพราะว่าพระคัมภีร์เป็นความจริงและพระเจ้ามีอยู่จริง 따라합니다. พูดตามนะคะ 성경은 사실이다. พระคัมภีร์เป็นความจริง 하나님은 살아 계신다. พระเจ้ามีอยู่จริง 우리 10분 간유 쉬었다가요. 다음 내용을 계속 말씀드리도록 하겠습니다. เราจะพัก 10 นาทีแล้วก็มาฟังเนื้อหาต่อไปค่ะ 좋지요? ดีใช่ไหมคะได้พัก 라오처 박심나티. 네, 잠깐 쉬겠습니다. พัก 10 นาทีค่ะ 자, 계속 하겠습니다. เรามาเริ่มกันเลยนะคะ 네, 잘 쉬셨나요? พักผ่อนเต็มที่ยังคะ 네, 계속 말씀드리겠습니다. เราจะมาฟังกันต่อนะคะ 우리 지난 시간에 배웠던 에덴 동산을 잠깐 정리해 보겠습니다. เราจะมาสรุปเกี่ยวกับสวนเอเดนกันค่ะ 하나님이 첫사람 아담과 하와를 수안에덴 이 에덴에 두셨습니다. พระเจ้านะคะทรงกำหนดให้อาดัมกับเอวานะคะอยู่ในสวนเอเดนค่ะ 처음 창조된 그들은요, 이 죄 없는 무죄한 상태로 이 창조되었어요. 그리고 이 선악과를 먹으면 안 된다 하나님이 말씀하셨죠. คือทั้งคู่นะคะมนุษย์คนแรกนะคะถูกสร้างมาโดยที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับบาปเลยค่ะเป็นผู้บริสุทธิ์มากๆ แต่ว่าพระเจ้าสั่งว่าห้ามกินผลแห่งการรู้ดีและรู้ชั่วค่ะ 그런데 여기 보니까 벌써 하와가 한 입 베어 물고 자기 남편 아담에게도 줬죠? 죄를 졌습니다. ก็คือเอวานะคะไปเด็ดผลต้นนั้นมากินหนึ่งคำแล้วก็ส่งต่อให้อาดัมค่ะ 그래서 이 세상에 죄라는 게 들어오게 된 거예요. ดังนั้นบาปนะคะจึงมาเข้ามาถึงบนโลกใบนี้ค่ะ 예, 하나님은 죄 없으신 거룩하신 분이죠? และ 바로 และพระเจ้าเป็นผู้ที่ทรงบริสุทธิ์ไม่มีบาปใช่ไหมคะ 그래서 이 죄가 하나님과 사람 사이를 갈라놓은 겁니다. จึงทำให้บาปอันนี้ค่ะ แบ่งแยกมนุษย์กับพระเจ้าออกจากกันค่ะ 우리 이사야서 52장 9절 말씀을 같이 읽겠습니다. อิสยาห์บทที่ 59 ข้อ 2ละหมาดด้วยกันนะคะ บาปชั่วของพวกท่านได้ทำให้เกิดการแยกระหว่างพวกท่านกับพระเจ้าของท่าน 이 거룩하신 하나님을 떠난 인간들은요, 이 점점점 죄를 많이 짓기 시작했습니다. มนุษย์ที่ออกห่างจากพระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์ไปค่ะทำให้พวกเขานะคะ เริ่มทำบาปมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ 이 사람이 이 영혼이 육신을 떠나면 이 육신은 썩기 시작하는 것처럼 하나님을 떠난 사람들은 죄가 가득가득 더 세상의 죄가 가득해져 간 거예요. เหมือนกับที่ถ้าหากวิญญาณเราแยกออกจากร่างกายไปค่ะร่างกายเราก็จะเน่าเปื่อยใช่ไหมคะส่วนมนุษย์ที่ออกจากพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ไป พวกเขาก็จะทำบาปที่เสื่อมทรามมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ 밥이 얼마나 많은지 좀 보세요. บาปเยอะมากแค่ไหนลองดูค่ะ 밥바라밥밥밥밥밥 บาปปาราบาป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  이 죄가 이 세상에 가득해지게 된 겁니다. บาปนะคะอยู่มีเต็มไปทั่วโลกค่ะ 자, 얼마나 많았나 보니까요. 이 창세기 6장 5절에는 사람의 죄악이 세상에 관영함과 그 마음의 생각의 모든 계획이 항상 악할 뿐을 보시고 말씀하셨습니다. พระยาเวห์ทรงเห็นว่าความชั่วร้ายของมนุษย์มีมากบนแผ่นดิน และทรงเห็นว่าเขาความคิดในใจทั้งหมดของเขาล้วนเป็นเรื่องชั่วร้ายตลอดเวลา 이 세상에요. 하나님 보시기에 이 죄가 가득 찬 거예요. คือในสายพระเนตรของพระเจ้านะคะ มนุษย์นะคะมีแต่ความชั่วร้ายค่ะ 이 세상에 그 노아 시대 때 어떤 죄가 많았나 그 죄들 중에 특별히 많았던 죄가 성경에 나타나 있습니다. ในยุคสมัยของโนอาห์นะคะ คนทั้งโลกเต็มไปด้วยบาปอะไรนะคะ ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ค่ะ 같이 읽습니다. เราอ่านด้วยกันนะคะ คนทั้งโลกเสื่อมทรามไปเฉพาะพระพักของพระเจ้า
และแผ่นดินก็เต็มด้วยความโหดร้าย 여기 보니까 폐괴하여 강포가 땅에 충만한지라라고 돼 있습니다. ตรงนี้นะคะมีกล่าวไว้ว่า คนทั้งโลกเสื่อมทรามและมีแต่ความโหดร้ายค่ะ 바로 이 폐괴하다, 이 폐괴하다는 말은요, 이 썩었다라는 뜻입니다. คำว่าเสื่อมทรามนะคะก็คือเน่าเสียหรือว่าเสื่อมโทรมนั่นเองค่ะ 바로 이것은요, 성적으로 썩었다. 이 세상이요, 성적으로 타락했다는 것을 알 수 있는 겁니다. ก็คือทำให้เรารู้ได้ว่า ทั่วโลกเต็มไปด้วยบาปทางเพศจนเสื่อมโทรมลงไปค่ะ 그리고요, 이 강포, 이 강포는요, 이 폭력과 살인을 나타내는 말입니다. ส่วนความโหดร้ายนะคะ หมายถึงความรุนแรงและการทำผิดกฎหมายค่ะ 이러한 타락과 그리고 폭력이 땅에 가득했다 이런 뜻이에요. ความเสื่อมทรามและความโหดร้ายนะคะ ก็คือแผ่นดินเต็มไปด้วยความรุนแรงและการทำผิดกฎหมายค่ะ 이 질서가 무너지고요. 하나님 보시기에 온통 바빠라 바빠바빠바 이 죄악이 가득 찬 것입니다. ก็คือพระเจ้าทรงมองว่ามนุษย์นะคะ เต็มไปด้วยความชั่วร้ายและการทำบาปค่ะ 하나님은 거룩하신 분이십니다. และพระเจ้านะคะเป็นผู้ที่ทรงบริสุทธิ์ค่ะ 하나님은 공의로우신 분이에요. พระเจ้าเป็นผู้ที่มีความยุติธรรมค่ะ 이 공의는 죄는 반드시 심판한다. 죄는 반드시 심판하시는 분이라는 겁니다. และคำว่ายุติธรรมนะคะทำให้เรารู้ได้ว่าพระเจ้าจะเป็นผู้ที่พิพากษาบาปอย่างแน่นอนค่ะ 세상이 죄로 더러워졌습니다. คือบนโลกเรานะคะมีแต่ความสกปรกโสมมค่ะ 하나님 어떻게 하십니까? คิดว่าพระเจ้าจะทำอย่างไรคะ 하나님이 심판하시는 거예요. พระเจ้าพิพากษาค่ะ 자, 여기 같이 읽습니다. เรามาอ่านตรงนี้ด้วยกันนะคะ 창세기 6장 13절입니다. ปฐมกาลบทที่ 6 ข้อที่ 13 ค่ะ เราจะทำลายพวกเขาพร้อมกับแผ่นดินโลก 여러분, 그래서 하나님이 드디어 그들을 심판하시는데 여러분 청소는 왜 하십니까? ทุกคนคะทำไมทุกคนถึงทำความสะอาดคะ 집에서 청소 왜 해요? ทำไมถึงทำความสะอาดบ้านคะ 더럽기 때문에 하는 겁니다. เพราะว่ามันสกปรกใช่ไหมคะ 그래서요, 이 세상을 죄로 더러워진 세상을 하나님이 심판하시는 겁니다. ดังนั้นพระเจ้าจึงจะทำลายโลกที่มันมีแต่ความสกปรกค่ะ 더럽기 때문에 물로 심판하시는 거예요. เพราะว่าสกปรกนะคะพระองค์จึงจะลบล้างด้วยน้ำค่ะ 그것이 성경에 나오는 물심판, 이 노아 시대의 물심판 사건입니다. และในยุคสมัยของโนอาห์นะคะ มีเหตุการณ์น้ำท่วมโลกเกิดขึ้นค่ะ 자, 창세기 6장 13절 제가 읽어드립니다. 하나님이 노아에게 이르시되 모든 혈육 있는 자의 강포가 땅에 가득함으로 이 가득하다는 것은 네. พระเจ้าจึงตรัสแก่โนอาห์ว่า เราจะให้มนุษย์และสัตว์ทั้งปวงสิ้นสุดต่อหน้าเราด้วยเหตุว่า 자, 이 죄가 가득하다는 건요. 이 물컵에다가 물을 넣으면 물이 살짝 봉긋하고 탁 올라오는데 물 한 방울만 더 딱 넣으면 넘칠 만큼 가득 찼죠. 죄가요 세상에 꽉 찼다는 거예요. คำว่าโลกเต็มไปด้วยความโหดร้ายค่ะคำว่าเต็มอะค่ะ ถ้าน้ำมันเต็มแก้วแล้วอะค่ะ ใส่ไปแค่หยดเดียวอะค่ะ มันก็จะล้นออกใช่ไหมคะ 그런 것처럼 세상에 죄가 가득 찬 겁니다. คือโลกอะค่ะ เต็มไปด้วยบาปเท่านั้นเลยค่ะ 죄가 가득하니까 끝날이 내 앞에 이르렀으니 죄가 가득하니까 끝날 심판받는 날 그 심판이 내 앞에 이르렀다. 내가 그들을 땅과 함께 멸하리라 하셨습니다. ด้วยเหตุว่าแผ่นดินโลกเต็มด้วยความโหดร้าย เพราะการกระทำของมนุษย์ เราจะให้มนุษย์และสัตว์ทั้งปวงสิ้นสุดต่อหน้าเรา 죄가 가득하니까 심판의 날이 가까이 이르렀다 말씀하시는 거예요. และเพราะความบาปชั่วความโหดร้ายของการกระทำมนุษย์ เราจะทำลายพวกเขาพร้อมกับแผ่นดินโลก 그리고 하나님이 물로요 이 세상을 심판하셨습니다. ดังนั้นพระเจ้าจึงพิพากษาให้โลกนี้น้ำท่วมค่ะ 이 시대에요 이 노아라는 사람이 있었는데 이 노아라는 사람은 하나님 앞에 의로운 사람이었습니다. ในยุคสมัยนั้นนะคะก็มีคนชื่อโนอาห์อยู่นะคะ โนอาห์เป็นผู้ชอบธรรมต่อหน้าพระเจ้าค่ะ 하나님께서
그 시대에 의로운 사람, 이 의로운 사람은요, 이 심판에서 건져내시고, 그리고 나머지 그 의롭지 않은 그 모든 사람들은요, 물로 심판을 받게 되었습니다. พระเจ้านะคะทรงช่วยเหลือคนที่เป็นผู้ชอบธรรมต่อหน้าพระองค์และคนที่เป็นคนชั่วร้ายนะคะก็ถูกพิพากษาตายหมดค่ะ 그때 있었던 일인데요. 이 영화로 그때 모습을 잠깐 보겠습니다. เราจะดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในยุคสมัยโนอาห์ค่ะ 자, 이 노아를 하나님이 의로운 자 노아를 살려내실 때 이 방주 배를 하나 만들게 하셨어요. และก่อนที่จะเกิดการพิพากษาน้ำท่วมอะค่ะโนอาห์นะคะได้สร้างเรือใหญ่ขึ้นไว้ค่ะ 그리고 이 방주에 사람들과 그리고 이 짐승들을 태워서 지금까지 올 수 있도록 하나님께서 이 방주를 보호해 주셨습니다. และพระองค์นะคะทรงปกป้องรักษาเรือลำนี้ไว้ให้คนนะคะสามารถขึ้นไปได้รวมถึงสัตว์ด้วยค่ะ 이때요, 이 배에 이 방주에 이 짐승들이 한 쌍씩 한 쌍씩 다 탔어요. คือในสมัยนั้นนะคะสัตว์ทุกชนิดอย่างละหนึ่งคู่นะคะได้ขึ้นไปบนเรือทั้งหมดค่ะ 특별하게 이 하나님께 제사로 드려질 특별한 짐승들은 더 탔지만 대부분 한 쌍씩 태웠습니다. ก็คือโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะจะขึ้นไปแค่ชนิดละหนึ่งคู่ค่ะ 그리고요, 비가 내렸어요. แล้วก็ฝนตกลงมาค่ะ 비가 내리고 있죠? ฝนตกลงมาใช่ไหมคะ 며칠 동안 내렸어요? ตกกี่วันกี่คืนค่ะ 40완, 40큰 비가 내렸습니다. ฝนตก40วัน40คืนค่ะ 그리고요, 전 세계가 물에 가득 차서 물에 잠기게 됐습니다. แล้วก็ทั่วทั้งโลกนะคะก็เต็มไปด้วยน้ำค่ะ 자, 전 세계가 물로 심판받은 거예요. ทั่วทั้งโลกนะคะถูกพิพากษาด้วยน้ำค่ะ 자, 영상으로 잠깐 보겠습니다. เราจะดูวิดีโอกันสักครู่นะคะ 혹시 소리 나나요? 짐승들이 방주에 한 쌍씩 한 쌍씩 나오고 있습니다. ก็สัตว์นะคะก็กำลังจะขึ้นเรือไปชนิดละคู่ค่ะ 여러분 이 모습을 봤으면 사람들도 빨리 방주에 타야 되잖아요. ถ้ามนุษย์เห็นลักษณะแบบนี้ค่ะ มนุษย์ก็จะต้องรีบขึ้นเรือใช่ไหมคะ 그런데 하나님 말씀을 듣지 않고 타지 않았습니다. แต่ว่าพวกมนุษย์นะคะไม่ฟังพระวจนะของพระเจ้าแล้วก็ไม่ขึ้นเรือค่ะ 그리고 하나님 말씀대로 40일 밤낮으로 비가 내려서 세상은 물로 심판받게 되었어요. แต่ว่าโลกนะคะทั้งใบฝนตก40วัน40คืนตามที่พระเจ้าทรงตรัสไว้ค่ะ 여러분 하나님은 그냥 심판하신 게 아닙니다. แต่ว่าพระเจ้าไม่ได้จะสัตว์แต่จะพิพากษาโลกอย่างเดียวนะคะ 하나님께서는요 그들에게 피할 수 있는 기회를 주셨어요. แต่ว่าพระเจ้านะคะได้ทรงมอบโอกาสให้มนุษย์นะคะหลีกเลี่ยงการพิพากษาแล้วค่ะ 노아가 많은 사람들에게 말합니다. คือโนอาห์นะคะได้ไปประกาศให้กับผู้คนค่ะ 여러분 심판을 피하십시오. 하나님께서 죄로 가득한 이 세상을 심판하실 것입니다. 여러분 심판을 피하십시오. 라고 이 노아가 외쳤습니다. โนอาห์ไปตะโกนบอกแก่คนทั้งหลายค่ะว่า เรามาสร้างเรือด้วยกันเถอะโลกที่เต็มไปด้วยบาปนี้กำลังจะพังทลาย พระเจ้าตรัสให้สร้างเรือเพื่อหลีกเลี่ยงการพิพากษา 노아가 하나님의 말씀을 따라서 방주를 만들었어요. คือโนอาห์นะคะสร้างเรือนะคะตามที่พระเจ้าทรงตรัสสั่งบอกค่ะ 그런데 사람들이 비웃는 겁니다. แต่ว่า 사람들이 비웃어요. 비가 온다고 이 무시하고 비웃는 겁니다. แต่ว่าคนทั้งหลายนะคะคือเยาะเย้ยโนอาห์ค่ะแล้วก็เมินเฉยต่อคำพูดโนอาห์ค่ะ 왜 힘들게 산에다가
왜 힘들게 육지에다가 배를 만들어? ทำไมจะต้องมาสร้างเรือให้มันเหนื่อยด้วย 돈 아깝다. เสียดายเงิน 왜 거기다가 돈을 쓰냐? ทำไมจะต้องเอาเงินไปใช้กับอะไรแบบนี้ 시간 아깝다. เสียดายเวลา 왜 거기다가 시간을 쓰냐? ทำไมต้องเอาเวลาไปใช้กับสิ่งนี้ 그런 시간에 더 즐겨라. เอาเวลานั้นไปเที่ยวเล่นสนุกดีกว่า 여행 가지 뭘 그런 짓 하고 있어 바보같이. ถ้าเอามาแต่ทำอะไรแบบนี้ก็จะไม่ได้เที่ยวเล่น 이 사람들이 타지 않는 거예요. ก็คือมนุษย์นะคะไม่ขึ้นเรือค่ะ 노아는 비가 내리고 심판받을 것을 알았기 때문에 가족들한테 배를 타야 됩니다. 친구들에게 배를 타야 됩니다. 라고 외쳤어요. แต่ว่าโนอาห์เชื่อว่าพระเจ้าจะพิพากษาโลกจริงๆนะคะ โนอาห์ก็เลยไปประกาศแก่ครอบครัวและเพื่อนๆว่าเราต้องขึ้นเรือ 근데 사람들이 안 타는 거예요. แต่ว่ามนุษย์ไม่ขึ้นค่ะ 바빠요. ยุ่ง 시간이 없어요. ไม่มีเวลา 그런데 여러분 비가 왔습니까? 안 왔습니까? แต่ว่าทุกคนคะฝนมันตกลงมาหรือว่าไม่ตกค่ะ 왔어요. ตกค่ะ 여러분 하나님의 말씀은요 한 번도 틀린 적이 없습니다. ทุกคนคะพระเจ้าของพระเจ้าค่ะ ไม่มีสักข้อเดียวที่ผิดพลาดค่ะ 하나님 말씀대로 역사는 이루어져 갑니다. ประวัติศาสตร์นะคะเกิดขึ้นตามที่พระเจ้าตรัสเอาไว้มาตลอดค่ะ 그런데 하나님의 말씀을 농담처럼 여기고 하나님의 말씀을요 듣지 않고 자기 생각대로 자기 마음대로 살아가는 거예요. 사람들이요. แต่ว่ามนุษย์เราอะค่ะ หาว่าพระเจ้าของพระเจ้าเป็นเรื่องล้อเล่น และไม่ฟังพระเจ้าของพระองค์ และจะทำตามแต่ใจของตัวเองค่ะ 그리고 노아의 방주는 닫혔습니다. และเรือของโนอาห์ค่ะ ก็มีวันที่ประตูมันปิดลงค่ะ 노아가 닫은 게 아니에요. โนอาห์ไม่ได้เป็นคนปิดนะคะ 여기 뭐라고 돼 있어요? ตรงนี้เขียนไว้ว่าอะไรคะ 여호와께서 닫아 넣으셨다라고 되어 있어요. พระยาเวห์ทรงปิดให้ท่านอยู่ข้างใน 여러분 방주는 내가 타고 싶을 때 타는 게 아니에요. คือเรือค่ะ ไม่ได้เป็นเพราะว่าเราอยากขึ้นแล้วจะขึ้นนะคะ 기회가 있을 때 타야 되는 거예요. เราจะต้องขึ้นตอนที่ยังมีโอกาสค่ะ 여러분 하나님의 말씀을 내가 언제까지나 듣고 싶을 때 들을 수 있을 거라고 생각하세요? ทุกคนคิดอยู่ไหมคะว่าพระเจ้าของพระเจ้าฟังตอนไหนก็ฟังได้ 여러분 어제요 이 다리가 무너졌습니다. คือเมื่อวานนะคะมีสะพานถล่มลงใช่ไหมคะ 이 6명이 목숨을 잃고 수십 명이 다쳤어요. ก็มี6คนเสียชีวิตลง แล้วก็มีอีกหลายคนที่บาดเจ็บใช่ไหมคะ 그 사람들이 어제 죽을 줄 알았을까요? พวกเขาเหล่านั้นนะคะเขารู้ไหมว่าเมื่อวานเขาจะเสียชีวิต 여러분 문이 닫히는 날이 있는 거예요. มันจะมีวันที่ประตูปิดลงค่ะ 여러분 우리에게 항상 기회가 있는 게 아닙니다. 문이 닫히는 날이 있는 거예요. ไม่ได้แปลว่าเราจะมีโอกาสอยู่เสมอไปนะคะ มันจะมีวันที่โอกาสนั้นจะหมดไปค่ะ 문이 닫히면 더 이상 들어갈 수가 없는 거예요. ถ้าประตูปิดแล้วเราจะไม่สามารถเข้าไปได้แล้วค่ะ 비가 내립니다. ฝนตกลงมาค่ะ 하나님 말씀대로 비가 내려요. ฝนตกลงมาตามที่พระเจ้าของพระเจ้ากล่าวเอาไว้ค่ะ 노아 문 좀 열어주시게. คนนะคะก็เคาะประตูแล้วก็บอกว่าเปิดประตูให้หน่อย 열려요 안 열려요? เปิดหรือไม่เปิดค่ะ 한 번 닫힌 방주의 문은 다시 열리지 않는 거예요. ประตูของเรือค่ะ ถ้าปิด1 ครั้งแล้ว เปิดไม่ได้แล้วค่ะ 여러분 우리가 오늘 여기까지 오기까지 이 사랑하는 친구, 사랑하는 가족들의 요청이 있었을 거예요. 한번 말씀 들어봐. 한번 하나님 말씀 정말로 계신지 한번 확인해 보자. 그런 말 들었죠? คือคนที่มาที่เนี่ยค่ะ ก็ได้ฟังจากคนที่เชิญเรามาใช่ไหมคะว่าลองมาฟังพระวจนะของพระเจ้าสักครั้งหนึ่งลองมารู้จักความรักของพระเจ้า 여러분 우리 그런 뭐 해보자 이런 권유하는 거 우리 태국 사람들은 정말 힘들잖아요. 그 사람이 거절할까봐 이런 말 꺼내는 거 너무너무 힘들잖아요. แต่ว่าสำหรับคนไทยค่ะ ถ้าจะไปเชิญชวนอะไรแบบนี้ค่ะ มันจะรู้สึกเหนื่อยยากลำบากใช่ไหมคะเพราะว่ากลัวว่าเขาจะปฏิเสธ 그런데 왜 용기 내서 이렇게 나에게 알려줬을까요? แต่ทำไมเราถึงมีความกล้าที่อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆหรือว่าคนที่รักของเราให้มาฟังค่ะ 이 하나님 만날 준비를 해야 되기 때문에 그래요. เ
เพราะว่าเราทุกคนนะคะจะต้องเตรียมพร้อมที่จะพบกับพระเจ้าค่ะ 성경이 사실이기 때문입니다. เพราะว่าพระคัมภีร์เป็นความจริงค่ะ 이 기회가 항상 있는 게 아니기 때문에 그런 거예요. และโอกาสนี้ค่ะมันไม่ได้มีอยู่เสมอไปค่ะ 하나님이 부르시면 하나님께로 가야 되기 때문입니다. เพราะว่าถ้าพระเจ้าทรงเรียกเราก็ต้องไปหาพระองค์ค่ะ 여러분 우리가 영원히 살고 싶다고 살 수 있는 게 아니에요. คือไม่ใช่เพราะว่าเราอยากมีชีวิตอยู่นิรันดร์เป็นอมตะเราไม่สามารถทำได้ใช่ไหมคะ 여러분 돈이 많다고 영원히 사는 게 아닙니다. ถึงแม้ว่าจะมีเงินเยอะไม่ได้ทำให้เรามีชีวิตอยู่เป็นนิรันดร์ได้ค่ะ 예쁘다고 영원히 사는 게 아니에요. และความสวยนะคะก็ไม่ทำให้เราอยู่เป็นนิรันดร์ได้ค่ะ 여러분 돈이 많아도 힘이 세도 예뻐도 죽음이라는 것은 언제 어떻게 다가올지 모르는 겁니다. คือไม่ว่าเราจะมีเงินเยอะมีพละกำลังแข็งแรงแค่ไหนหรือว่าเราสวยแค่ไหนนะคะ ก็ไม่สามารถเอาชนะความตายได้ค่ะ 여러분 이 일이 정말 사실이었을까요? แล้วทุกเหตุการณ์ที่พูดไปนะคะมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆไหมคะ 우리는 살펴봐야 됩니다. เราจะต้องมาตรวจสอบดูค่ะ 아니 세상을 다 덮었던 물이 있었다면 그 물은 어디 갔습니까? แล้วน้ำที่มันเคยท่วมโลกมาก่อนนะคะ ตอนนี้น้ำมันหายไปไหนหมดแล้ว 그 물이 지금 있어야 될 거 아니에요. น้ำนั้นมันก็จะต้องหลงเหลืออยู่ใช่ไหมคะ 자, 성경에는 이렇게 기록되어 있습니다. ในพระคัมภีร์บันทึกเอาไว้แบบนี้ค่ะ 시편 33편 7절입니다. สดุดีบทที่ 33 ข้อที่ 7 ค่ะ 같이 읽습니다. อ่านด้วยกันนะคะ พระองค์ทรงรวบรวมน้ำทะเลเหมือนอย่างทำนบ และทรงเก็บที่ลึกไว้ในคลัง 물을 하나님이 바닷물을 모아서 무더기 같이 쌓으셨다. 깊은 물을 곳간에 두셨다라고 하셨습니다. พระเจ้าตรัสไว้ว่าพระเจ้าทรงรวบรวมน้ำทะเลเหมือนอย่างทำนบ และทรงเก็บที่ลึกไว้ในคลัง 여러분 물을 쌓을 수 있나요? ทุกคนสามารถรวบรวมน้ำเอาไว้ได้ไหมคะ 물 쌓아 보셨어요? เคยรวบรวมน้ำไหมคะ 우리 보 씨는 어떻게 생각해요? 물 쌓을 수 있어요? คุณโบคิดว่ายังไงคะ สามารถรวบรวมน้ำไว้ได้ไหมคะ 그럼 이거 틀린 건가? หรือว่าพระคัมภีร์ผิดหรือเปล่าคะ 아닙니다. ไม่ใช่ค่ะ 얼리면 쌓을 수 있어요. ถ้าทำเป็นน้ำแข็งทำได้ค่ะ 그래서요, 하나님이 그 물을 얼리셔서 이 빙산으로요, 이 물을 이 깹 쌓아 놓으신 겁니다. พระเจ้าทรงเก็บหรือว่ารวบรวมน้ำไว้เป็นน้ำแข็งค่ะภูเขาน้ำแข็ง 여러분, 이 빙하가 얼마나 큰지 몰라요. 빙산이 얼마나 큰지 모릅니다. คือภูเขาน้ำแข็งค่ะมันใหญ่มากๆค่ะ 이 높이가 4,000m, 이 4,000m, 5,000m 되는 그런 빙하가요. 빙하의 두께가 그렇게 두꺼워요. 4,000m, 5,000m 됩니다. ก็คือภูเขาน้ำแข็งนะคะ มันสูงถึง 1,000 เมตร 4,000 เมตรค่ะ 여러분, 이 바닷물이요. 바닷물이 다리 바닷물을 당겼다가 놨다가 당겼다가 놨다가 하는데 이 남극에 있는 물만 다 녹아도요. 이 해수면이 바닷물이 58m가 상승한답니다. ก็คือน้ำแข็งในทวีปแอนตาร์กติกถ้าหากมันละลายนะคะ ระดับน้ำทะเลก็จะสูงขึ้นถึง 58 เมตรค่ะ 여러분, 이 남극의 물이 다 녹으면 58m가 높아지는데 그런데 달이 지구를 움직이면서 물을 당겼다가 놨다가 할 때요. 세상에 있는 가장 높은 산까지도 다 덮을 만큼 이 물이 58m면은 그만큼 높은 물이 된다고 합니다. คือดวงจันทร์นะคะมันจะคอยเป็นแรงโน้มถ่วงให้ทะเลมันพัดขึ้นฝั่งใช่ไหมคะไอ้ตรง 58 เมตรเนี้ยค่ะมันสามารถท่วมสูงถึงภูเขาที่สูงที่สุดได้เลยค่ะ 우리 여기 중학생들, 고등학생들 아주 똑똑하네요. 이 다리 물을 당겼다가 놨다가 당겼다가 놨다가 합니다. 근데 58m가 이 높아지면은요. 물이 쫙 하고 당길 때 높은 산을 거의 다 덮는데요. 남극만 녹아도 말이죠. 남극만 녹아도 달이 바닷물을 쫙 하고 당길 때 높은 산까지도 거의 대부분 다 덮어버린답니다. แค่น้ำแข็งในทวีปของทางใต้ค่ะ ถ้ามันละลายหมดนะคะ ก็คือทั่วทั้งโลกก็สามารถที่จะท่วมมิดน้ำได้แล้วค่ะ 근데 여기다가요, 북극의 얼음도 다 녹고, 그리고 깊은 곳간에 두셨다고 했죠. 이 아주 물이 깊은 바다보다 더 깊은
산보다 더 높은 바다가 있습니다. คือบนโลกเรานะคะมันก็จะมีภูเขาสูงใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าน้ำทะเลมันไปท่วมนะคะก็คือสามารถท่วมภูเขาสูงทั้งหมดได้เลยค่ะ 바다가 얼마나 깊은지요? 가장 높은 산보다도 더 깊어요. 하나님이 물을 깊은 곳간에 두셨다. 깊은 곳간에 두셨다 했는데 진짜로 이 물이요 깊은 곳간에 담겨져 있는 겁니다. ก็คือถ้าถามว่าน้ำทะเลมันลึกมากแค่ไหนนะคะ ถ้ามันแบบว่า มันสามารถท่วมภูเขาได้ค่ะ 물을 깊은 곳간에 두셨다고 했는데 그 물이 바로 얼음과 빙하와 깊은 곳간에 담겨 있는 거예요. 지금도. ก็คือทะเลมันมีความลึกก็จริงนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันกำลังถูกเป็นทานน้ำแข็งอยู่ค่ะ 그래서요 이 세상이 이 물 속에 잠겼던 적이 있는 거예요. แล้วก็บนโลกใบนี้ค่ะ เคยจมมิดอยู่ใต้น้ำจริงๆค่ะ 여러분 그래서요 전 세계 어디 산을 가더라도 그 산에 가면 지층이 있습니다. คือไม่ว่าจะไปที่ภูเขาไหนนะคะภูเขานั้นก็จะมีร่องรอยของการถูกน้ำท่วมอยู่ค่ะ 여러분 이런 지층들은요 여기 히말라야 산맥이에요. 히말라야 산맥은 아주 높은 산인데 그 산에 올라가면 이런 지층이 있어요. 지층 이렇게 딱딱딱 쌓여 있습니다. ก็คือที่ภูเขาหิมาลัยนะคะ มันก็จะมีคลื่นของภูเขาอยู่ใช่ไหมคะ 전 세계에 있는 모든 땅이 이런 지층으로 되어 있는데 이 지층은 물 속에서 만들어지는 거예요. คือที่ภูเขามันมีคลื่นเป็นชั้นๆแบบนี้ค่ะ เป็นเพราะว่าภูเขามันเคยอยู่ใต้น้ำมาก่อนค่ะ 여러분 어떤 사람들은요 이 지층은 만들어지려면 시간이 아주 많이 걸린다. 차이웰라 난 이렇게 걸린다 말합니다. แต่บางคนก็พูดว่าที่ภูเขามันเป็นชั้นๆแบบนี้ค่ะ เป็นเพราะว่ามันใช้เวลานานมากมันสึกก่อนไปอะไรประมาณนี้ค่ะ 난 많이 차이 난 막과 오케이. 자 그런데요 과학자들은 그렇게 만들어진 게 아니라 지층은 아주 빠른 시간에 만들어졌다고 합니다. แต่จริงๆแล้วไอ้คลื่นชั้นของภูเขาอะค่ะมันไม่ได้ใช้เวลานาน แค่มันอยู่ใต้น้ำอะค่ะมันก็เกิดเป็นชั้นๆได้แล้วค่ะ 보세요. ลองดูนะคะ แกรนด์แคนยอนหากเชื่อในทฤษฎีการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ จะเป็นผลจากการกัดเซาะหลายล้านปี และแสดงให้เห็นถึงความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ แต่ถ้าหากเชื่อในทฤษฎีของน้ำท่วมโลก จะเป็นสถานที่ที่เกิดจากเหตุการณ์จริงที่น่ากลัว ไม่อยากจะเชื่อในการพิพากษาที่น่ากลัวนี้ แต่ดูเหมือนว่าจะต้องเชื่อ เพราะหลักฐานที่ชัดเจนของน้ำท่วมโลกคือชั้นดินที่มีลายเส้นตรงที่ชัดเจนเหล่านี้ เราก็ได้เรียนรู้ว่าดินและหินกลายเป็นชั้นๆ แต่แปลกตรงที่ชั้นดินและชั้นหินที่หนาและยาวแบบนี้ ไม่มีร่องรอยของการกัดเซาะหรือการทับถมเป็นเวลานาน 오랜 시간 동안 쌓였으면 침식되거나 이렇게 그런 흔적들이 있어야 되는데 แทบ 없습니다. จะไม่มีการกัดกร่อนเลย ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้เฉพาะในดาวเคราะห์ที่จักรวาลไม่มีการไหลของบรรยากาศเลย ในทางตรงกันข้าม ทฤษฎีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วกล่าวว่าชั้นดินเกิดขึ้นในกระบวนการที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว นี่คือการทดลองการตกของดินในขนาดที่แตกต่างกัน อย่างน่าทึ่งดินที่มีลักษณะคล้ายกันก็จะรวมตัวกันเป็นชั้น ถึงแม้จะไม่ได้โรยตามขนาด แต่ดินที่มีลักษณะและการกิ้งคล้ายกันจะรวมตัวกันเป็นชั้นซ้ำๆแบบนี้ 이 흙을 같이 뿌리면 지층이 만들어져요. 물 속에서도 마찬가지입니다. ถ้ามันอยู่ในภูเขาถ้ามันอยู่ใต้น้ำนะคะมันก็จะกลายเป็นชั้นๆ สร้างขึ้นจากกระบวนการของกระแสน้ำท่วมนี้ กรณีที่พิสูจน์สิ่งนี้เกิดขึ้นในปี 1980 ที่ภูเขาเซนต์เฮเลน ในขณะนั้นเกิดการระเบิดของภูเขาไฟทำให้เกิดการถล่มของภูเขาขนาดใหญ่ และกระแสน้ำท่วมที่มีดินโคลนหนาแน่นไหลลงมาด้วยความเร็วถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะนั้นที่เชิงเขามีการก่อตัวของชั้นดินที่ชัดเจนสูงถึง 7.5 เมตร และใช้เวลาไม่ถึง 5 ชั่วโมง หากวิเคราะห์ตามทฤษฎีการดำเนินการเหมือนเดิม มันคงใช้เวลาหลายล้านปี ในที่สุดความกว้างและความหนาของชั้นดินไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวลา แต่ขึ้นอยู่กับขนาดของกระแสน้ำท่วม กล่าวคือยิ่งการเปลี่ยนแปลงใหญ่ขนาดไหน
ขนาดของชั้นดินก็จะใหญ่ยิ่งขึ้น กระแสน้ำท่วมที่ใหญ่มหึมาขนาดไหนกันนะที่ไหลผ่านมา 여러분, 지층이 오랜 시간에 걸쳐서 만들어진다면 침식, 이렇게 깎여나가는 곳이나 또 여러 가지 모양으로 되어 있어야 될 텐데 이 실제 지층을 보면요, 이렇게 뭐 쌓아놓은 것처럼 똑바로 되어 있는 것을 볼 수가 있습니다. ถ้ามันเกิดจากการกัดก่อนของการใช้เวลานานจริงๆค่ะมันก็คงจะเป็นรูปร่างหลายๆ แบบออกไปใช่ไหมคะแต่ว่าถ้ามันอยู่ใต้น้ำแล้วเกิดจากการน้ำท่วมจริงอะค่ะมันก็จะเป็นชั้นเรียงขึ้นไปค่ะ 이거는 오랜 시간에 걸쳐서 된 게 아니고 전 세계가 물 속에 들어가 있었던 때가 있었다는 거예요. ร่องรอยแบบนี้นะคะไม่ได้เป็นเพราะว่ามันใช้เวลานานมันเลยถูกกัดก่อนลงไป แต่ว่ามันเป็นเพราะว่าทั่วทั้งโลกนะคะถูกน้ำท่วมมาก่อนค่ะ 제가요, 이 저번에 우돈타니를 갈 시간이 있었습니다. ก็มีเมื่อปีที่แล้วนะคะก็อาจารย์ได้ไปอุดรธานีมาค่ะ 그런데 우돈타니를 가다가 깜짝 놀랐어요. 거기서 우돈타니 가면 산을 넘어가야 되잖아요. ก็คือเวลาไปอุดรนะคะก็จะต้องข้ามเขาใช่ไหมคะ 이 러이를 탁 지나가는데 산에서 소금을 파는 겁니다. แล้วก็ผ่านจังหวัดเลยไปนะคะ ก็เห็นบนภูเขาค่ะเขาขายเกลือกันค่ะ 소금은 원래 어디서 나는 거예요? ปกติแล้วเกลือมันจะอยู่ที่ไหนคะ 달래. 바다에서 나는 거잖아요. อยู่ที่ทะเลใช่ไหมคะ 근데 산에서 나는 소금이 어떻게 러이 그 높은 산에 있는 걸까요? แต่ว่าเกลือค่ะมันไปอยู่บนภูเขาสูงได้อย่างไรคะ 전 세계가 물 속에 들어갔던 때가 있었다는 거예요. เพราะว่าบนทั่วโลกอะค่ะเคยมีเหตุการณ์น้ำท่วมใช่ไหมคะ 제가 우돈타니 갔더니 우돈타니에도 그런 산이 있다고 그러더라고요. ก็ได้ยินมาว่าที่อุดรธานีก็มีเขาที่มีผลิตเกลือด้วยค่ะ 그때 퉁라 하시바 체메카. ครั้งนั้นก็ถุงละ50 บาทค่ะ 여러분 세상이 물에 이 뒤덮인 적이 있는 거예요. ก็แม้แต่ภูเขาสูงของโลกนะคะ ก็ถูกน้ำท่วมมิดหมดค่ะ 이 높은 산에 이렇게 반듯반듯한 그런 지층이 있을 뿐 아니라 높은 산에 가면 이런 물고기 화석들이 거기서 나오는 겁니다. ที่ภูเขานะคะไม่ได้มีแค่ร่องรอยของน้ำท่วมที่เป็นชั้นๆเท่านั้น แต่ยังมีพวกซากฟอสซิลของสัตว์ทะเลด้วยค่ะ 여러분 이 물고기 화석이 왜 산에서 나오는 걸까요? โทษคะทำไมปลาถึงไปอยู่บนภูเขาได้ค่ะ 바이티아오 여행 간 걸까요? ไปเที่ยวหรือเปล่าคะ 여기 왜 갔어요? ทำไมถึงไปอยู่บนภูเขาค่ะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 남투어. น้ำท่วม 이 산 높은 곳까지 다 물에 잠겼었기 때문에 이 높은 산에 가면은 이렇게 물고기 화석들이 있는 거예요. เพราะว่าแม้แต่ภูเขาสูงอะค่ะก็ถูกน้ำท่วมมิดหมดใช่ไหมคะทำให้มีพวกซากสัตว์ทะเลค่ะ อยู่บนภูเขาค่ะ 여러분 높은 산에 가면은요 이렇게 조개 화석들이 있습니다. ที่บนภูเขานะคะมีซากฟอสซิลของหอยแบบนี้อยู่ด้วยค่ะ 그런데 화석으로 발견되는 이런 조개 화석들을 보면은요 전부 다 입을 탁 다물고 있어요. หอยที่ค้นพบอยู่บนภูเขานะคะ คือปากนะคะมันปิดอยู่ทั้งหมดค่ะ 그런데요 우리 엄마들은 알죠? 우리 조개들은 죽으면 어떻게 해요? 입을 딱 벌리고 죽습니다. แต่เหล่าคุณแม่ค่ะ ก็จะรู้ดีใช่ไหมคะว่า ถ้าหอยมันตายค่ะ มันจะอ้าปากออกใช่ไหมคะ 맞습니까? ใช่ไหมคะ 그런데 왜 발견되는 화석들은 전부 다 입을 다물고 있는 걸까요? แต่ทำไมฟอสซิลของหอยที่ค้นพบที่บนภูเขาอะค่ะทำไมปากมันถึงปิดอยู่ทั้งหมดเลยค่ะ 왜요? เพราะอะไรคะ 살아 있을 때 화석이 됐다는 거예요. เพราะว่ามันเป็นซากฟอสซิลทั้งๆที่มันยังมีชีวิตอยู่ค่ะ 죽은 다음에 화석이 된 게 아니라 살아 있을 때 화석이 됐다는 겁니다. คือมันไม่ได้ตายแล้วเป็นฟอสซิลแต่มันเป็นฟอสซิลทั้งๆที่มันยังมีชีวิตอยู่ค่ะ 여러분 이 화석들을 보면은요 이 물고기들이 한 방향으로 수없이 많은 물고기들이 있는데 이 물고기들이 마치 물에 떠내려가듯이 한 방향으로 화석이 탁 찍혀 있는 거예요. 화석이 그런 식으로 돼 있습니다. แล้วก็ซากฟอสซิลของปลาค่ะ มันก็จะอยู่ไปในทางทิศทางเดียวกันค่ะ 이 방향이 같이 돼 있어요. 이거는 순식간에 이 홍수 때 화석이 됐다는 거예요. ก็คือพวกมันกลายเป็นฟอสซิลในตอนที่น้ำท่วมในตอนนั้นเลยค่ะ
여러분 이런 증거가요 가득가득한 겁니다. และหลักฐานมากมายที่ว่าโลกถูกน้ำท่วมนะคะ มีอยู่เต็มไปหมดค่ะ 여러분 이 노아 시대에 홍수 있었어요 없었어요? ในยุคสมัยของโนอาห์ค่ะ เคยมีถูกน้ำท่วมโลกจริงไหมคะ 찡 있었습니다. เคยเกิดขึ้นจริงค่ะ 여러분 우리는 여기서 알아야 되는 것은 하나님은 죄는 반드시 심판하시는 분이라는 것을 알아야 돼요. สิ่งที่เราจะต้องรู้ในวันนี้ก็คือพระเจ้าเป็นผู้ที่จะพิพากษาความบาปอย่างแน่นอนค่ะ 자 따라합니다. พูดตามนะคะ 하나님은 죄를 반드시 심판하시는 분. พระเจ้าเป็นผู้พิพากษาบาปอย่างแน่นอน 에이, 그런데 목사님 전 세계 모든 민족이 하나였다면서요. แต่ว่าอาจารย์คะไหนบอกว่าทั่วโลกเรามีบรรพบุรุษคนเดียวกัน 근데 왜 우리 말은 서로 다른가요? แต่ทำไมเราพูดภาษาต่างกันล่ะคะ 우리도 지금 이렇게 통역으로 두 번 들으니까 헷갈리죠? คือเดี๋ยวอาจารย์พูดเดี๋ยวล่ามพูดทุกคนก็รู้สึกสับสนแล้วก็มึนงงใช่ไหมคะ 조금. 그런데 왜 이런가? 성경에 그 답이 있습니다. แต่ทำไมเราถึงพูดภาษาต่างกัน คือมีคำตอบอยู่ในพระคัมภีร์ค่ะ 창세기 11장입니다. ปฐมกาลบทที่ 11 ข้อที่ 1 ค่ะ 10장 1절 같이 읽습니다. ปฐมกาลบทที่ 11 ข้อที่ 1เรามาอ่านด้วยกันนะคะ ในเวลานั้นคนทั่วโลกพูดภาษาเดียวกัน และมีศัพท์สำเนียงเดียวกัน 원래는요, 이 세상의 언어가 하나였었다. 하나였는데 왜 지금은 언어가 이 여러 언어가 됐을까요? คือตรงนี้กล่าวไว้ว่า คนทั่วโลกพูดภาษาเดียวกัน และมีศัพท์สำเนียงเดียวกัน แต่ทำไมตอนนี้ทุกคนถึงพูดภาษาต่างกันคะ 바로 죄 때문입니다. ก็เป็นเพราะว่าบาปค่ะ 자, 여기 보세요. ดูตรงนี้นะคะ 창세기 9장 1절입니다. ปฐมกาลบทที่ 9 ข้อที่ 1 ค่ะ 하나님은요, 이 노아의 물심판, 노아 시대 물심판을 통해서 살아남은 노아와 그 가족에게 말씀하십니다. คือพระเจ้าทรงอวยพรต่อโนอาห์และบุตรทั้งหลายของเขาค่ะ 생육하고 번성하여 땅에 충만하라. 하나님이 땅에 충만할 것을 명령하셨습니다. พระเจ้าทรงตรัสสั่งว่าจงมีลูกดกทวีมากขึ้นจนเต็มแผ่นดิน 그런데 사람들이 뭐라 그래요? แต่ว่ามนุษย์พูดว่าอะไรคะ 자, 여기 4절입니다. ข้อที่ 4 ค่ะ 11장 4절 같이 읽습니다. ข้อที่ 4 เรามาอ่านด้วยกันนะคะ พวกเขาจึงว่ามาเถิดให้เราสร้างเมืองขึ้นสำหรับเรา และสร้างหอให้ยอดเทียมฟ้า ให้เราทำชื่อเสียงไว้ เพื่อเราจะไม่ถูกทำให้กระจัดกระจายไปทั่วแผ่นดินโลก 우리는 흩어지기 싫어요. 우리는 같이 살 거예요. 하는 겁니다. ก็คือมนุษย์นะคะบอกว่า พวกเราไม่อยากกระจัดกระจาย พวกเราอยากอยู่ด้วยกัน 여러분 하나님 말씀을 따라야 됩니까? 자기 생각대로 살아가야 됩니까? แต่ว่าเราควรที่จะใช้ชีวิตตามคำของพระเจ้า หรือตามจิตใจหรือความคิดของเราเองค่ะ 하나님 말씀대로 살아야 되잖아요. เราจะต้องใช้ชีวิตตามคำของพระเจ้าค่ะ 그런데 이 사람들이 이 하나님의 말씀을 어기고 우리 모여서 살자 하는 겁니다. แต่ว่ามนุษย์เหล่านี้นะคะคือต่อต้านคำของพระเจ้าแล้วก็ให้มารวมตัวใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันค่ะ 우리도 능력 있어요. พวกเราก็มีความสามารถเหมือนกัน 우리도 높은 탑을 쌓을 수 있습니다. พวกเราสามารถสร้างหอคอยที่มันสูงขึ้นได้ 여러분 이 높은 탑, 이 탑은요, 이 우상을 섬기는 그런 탑이었을 거다. 탑이었을 거다. 이런 말도 있습니다. คือหอนี้นะคะเปรียบได้เหมือนกับการเราไปเคารพรูปบูชาต่างๆ ที่ไม่ใช่พระเจ้าค่ะ 하나님 싫고 하나님 말고 나는 나를 위한 신, 나를 도와주는 신, 그런 신이 좋지 나한테 이렇게 해라 저렇게 하라는 신은 싫어. เราไม่ชอบพระเจ้า ฉันชอบพระเจ้าที่จะคอยทำตามใจฉัน ไม่ชอบพระเจ้าที่มาควบคุมฉัน 그래서요 자기를 위해서 높은 탑을 쌓았습니다. ก็เลยสร้างหอคอยสูงขึ้นมาค่ะ 그리고 도시를 만들었어요. แล้วก็สร้างเมืองค่ะ 자, 이 도시의 이름이 바로 바벨론입니다. และเมืองนะคะชื่อว่าบาบิโลนค่ะ 바벨탑이에요. หอบาเบลค่ะ 여러분 그래서요 언어가 나눠진 겁니다. และภาษานะคะก็แตกแยกวุ่นวายไปค่ะ
자, 우리 여기 7절입니다. 7절 제가 읽어드립니다. ข้อที่ 7 จะอ่านให้นะคะ 자, 우리가 내려가서 거기서 그들의 언어를 혼잡케 하여 그들로 서로 알아듣지 못하게 하자 하시고 มาเถิดให้เราลงไปทำให้ภาษาของพวกเขาวุ่นวายที่นั่น เพื่อไม่ให้พวกเขาเข้าใจภาษาของกันและกันได้ 여호와께서 거기서 그들을 온 지면에 흩으신 고로 그들이 성 쌓기를 그쳤더라. พระยาเวห์จึงทรงทำให้พวกเขากระจัดกระจายจากที่นั่นไปทั่วพื้นแผ่นดิน คนเหล่านั้นก็เลิกสร้างเมืองนั้น 이 하나님께서요, 이 사람들이 언어가 같으니까 서로 사람들이 나쁜 짓 하는데 힘을 모아서 하나님을 대항하는데 힘을 모아서 높은 탑을 쌓았죠. เพราะว่ามนุษย์มีภาษาเดียวกันสำเนียงเดียวกันเลยมารวมตัวกันทำสิ่งไม่ดีใช่ไหมคะ 이 나쁜 짓을 같이 해서 높은 탑을 쌓았습니다. สิ่งไม่ดีนั้นก็คือมารวมตัวกันเพื่อสร้างหอคอยเทียบเทียมพระเจ้าค่ะ 그래서 이들이 서로 나쁜 일에 힘을 못 모으도록 그 힘을 나누도록 하나님이 말씀을요, 이 언어를 다 나눈 거예요. เพื่อที่จะพวกเขาไม่ให้พวกเขามารวมตัวกันทำสิ่งไม่ดีค่ะ พระเจ้าก็เลยทำให้ภาษาของเขาแตกแยกแตกต่างกันไปค่ะ 정말일까요? คิดว่าเป็นเรื่องจริงไหมคะ 과학자들이 언어학자들이 조사를 해봤더니요, 옛날에는 언어가 하나였다. 이 언어의 뿌리가 하나였다는 것이 밝혀졌습니다. คือนักภาษาศาสตร์นะคะก็ได้ทำการสำรวจว่ารากของภาษาคือหนึ่งเดียวกันมาก่อนค่ะ 언어가 하나였는데 어느 순간 역사적으로 언어가 하나였는데 어느 순간 언어가 쫙 하고 나눠지죠. 이때 무슨 일이 있었어요? ก็คือเมื่อก่อนนะคะเคยมีแค่รากภาษาแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นค่ะแต่อยู่ๆก็กระจัดกระจายไปเป็นหลายภาษาค่ะ เป็นเพราะว่าอะไรคะ 허바벨. หอบาเบล 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 허바벨. หอบาเบล 자, 여기 보세요. 이 바벨탑은 어디에 있는가? แล้วหอบาเบลมันอยู่ที่ไหนคะ 여러분, 실제로 있었던 사건입니다. เป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นจริงๆนะคะ 그래서 그 장소도 있는 거예요. ดังนั้นจึงมีสถานที่อยู่จริงค่ะ 자, 따라 읽습니다. พูดตามนะคะ 같이 읽습니다. อ่านด้วยกันค่ะ หอบาเบลอยู่แถบอัลลีอิรัก 어디에 있어요? อยู่ที่ไหนคะ 이라크에 있어요. 여러분 따라합니다. ทุกคนพูดตามนะคะ 성경은 사실이다. พระคัมภีร์เป็นความจริง 하나님은 살아 계신다. พระเจ้ามีอยู่จริง 그리고요, 이 바벨탑에 세워졌던 그 흔적도 찾았습니다. แล้วก็ร่องรอยของหอบาเบลที่เคยถูกสร้างขึ้นนะคะ ก็ยังหลงเหลืออยู่ค่ะ 그리고요, 이 세상에 이 성적인 죄가 가득한 도시가 있었습니다. แล้วก็เคยมีเมืองอยู่เมืองหนึ่งนะคะ ที่เป็นการทำบาปทางเพศเยอะแยะค่ะ 그 성의 이름은 소돔이었어요. 소돔. เมืองนั้นชื่อเมืองว่าโซโดมค่ะ 이 소돔을요, 소돔 우리 그 남자들끼리 이 성적인 죄를 짓는 그 이름을 소도미라고 합니다. 소도미. 바로 이 소돔이라는 성에서 소돔이라는 도시에서 이름이 온 거예요. 남자들끼리 성적인 그런 모습은요, 하나님 앞에 죄인 겁니다. การร่วมเพศกันเองในหมู่ผู้ชายเรียกว่าโซโดมีนะคะ และชื่อเรียกนี้ถูกตั้งขึ้นมาจากเมืองนี้ที่ว่าชื่อว่าโสโดมค่ะ คือการร่วมเพศของผู้ชายด้วยกันเองนะคะ เป็นบาปต่อพระพักตร์พระเจ้าค่ะ 하나님은 남자 만드신 게 아니죠? พระเจ้าไม่ได้สร้างผู้ชายกับผู้ชายขึ้นมาใช่ไหมคะ 하나님은 여자 만드신 게 아니죠? และพระเจ้าไม่ได้สร้างผู้หญิงกับผู้หญิงขึ้นมาใช่ไหมคะ 하나님은 남자 한 명, 여자 한 명만 만드셨어요. พระเจ้าสร้างผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคนเท่านั้นค่ะ 바로 남자와 여자가 만나서 가정을 이루도록 하셨습니다. เพื่อพระองค์ทรงสร้างชายและหญิงขึ้นมาเพื่อให้เป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ 그런데 그것을 어기고요, 이 남자끼리 또 여자끼리 이 성적인 죄를 지었어요. แต่ว่าพวกเขาได้ต่อต้านคำของพระเจ้าแล้วก็เริ่มมีการลักร่วมเพศค่ะ 하나님은 죄는 반드시 심판하시는 분이죠. และบอกไว้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่จะพิพากษาความบาปอย่างแน่นอนใช่ไหมคะ 그래서 여호와께서 하늘 곧 여호와께로서 유황과 불을 비같이 소돔과 고모라에 내리셨다라고 되어 있습니다. แล้วพระยาเวห์ทรงให้กรรมฐานและไฟจากพระยาเวห์ตกจากฟ้าลงมาบนเมืองโสโดมและเมืองกุมรา 여러분, 이 소돔과 고모라가요, 실제로 있었습니다. และเมืองโสโดมและเมืองกุมราเนี่ยค่ะก็มีอยู่จริงๆค่ะ 여러분, 소돔과 고모라 성을 찾았어요. แล้วก็พบเมืองโสโดมแล้วก็เมืองกุมราแล้วด้วยค่ะ
소돔과 고모라 정말 있었다. เมืองโสโดมและโกมรามีอยู่จริง 그리고 성경 속의 기록이 정확성이 높다. บันทึกในพระคัมภีร์มีความถูกต้องแม่นยำสูง 여러분 틀린 게 없지요. ไม่มีคำว่าผิดพลาดเลยใช่ไหมคะ 정확성이 높다라는 표현보다 정확하다라는 표현이 더 정확한 겁니다. มีความถูกต้องและแม่นยำสูงก็คือมีแต่ความถูกต้องเท่านั้นค่ะ 여러분 지금도요. 그 유황이 떨어졌던 그 소돔과 고모라 성에 가보면 이렇게 유황과 그 당시에 떨어졌던 그 유황의 자취를 찾을 수 있어요. เมื่อไปที่เมืองโสโดมแล้วก็โกมรานะคะ ก็จะเห็นร่องรอยของกรรมฐานหลงเหลืออยู่ค่ะ 그리고 그 성분을 조사해 보니까 90% 순수한 황이 그곳에서 발견이 되고 있는 겁니다. แล้วก็พบกรรมฐานนะคะถึง 98.400% ค่ะ 여러분 바로 이 소돔 바로 이곳 말고는요 전 세계 어디에서도 이렇게 순수한 황을 구할 수 없습니다. คือจากทั่วโลกอะค่ะไม่สามารถที่จะพบกรรมฐานถึงเปอร์เซ็นต์เท่านี้ได้ค่ะ 보통은 40% 50%예요. 그것을 가지고 모으고 좋은 것을 모아서 90% 100% 가까운 것을 만드는 건데 오직 여기서만 98.4%짜리 순수한 황이 나오는 겁니다. โดยปกติแล้วแต่ละสถานที่ค่ะก็จะมีกรรมฐานแค่ประมาณ 40% แต่ว่าเขาสามารถที่จะเอามารวมกันจนถึง 98% ได้ แต่มีเพียงแค่เมืองโสโดมแล้วก็โกมราเท่านั้นที่พบถึง 98% โดยที่ไม่ต้องเอาอะไรมารวมเลยค่ะ 여러분 성경 사실이에요, 사실 아니에요? ทุกคนคะพระคัมภีร์เป็นความจริงหรือไม่ใช่ค่ะ ความจริงค่ะ. 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 성경은 사실이다. พระคัมภีร์เป็นความจริง 하나님은 살아 계신다. พระเจ้ามีอยู่จริง 여러분 오후에도요. 하나님이 살아 계신 증거들을 계속해서 살펴볼 겁니다. ในช่วงบ่ายก็เหมือนกันค่ะเราจะมาพิจารณาดูต่อไปเรื่อยๆว่า หลักฐานที่ทำให้เราเชื่อได้ว่าพระเจ้ามีอยู่จริงค่ะ 그리고 이 성경을 통해서요. 이 하나님을 정말 올바로 아는 시간이 되었으면 좋겠습니다. แล้วก็อยากให้เรานะคะเรียนรู้ศึกษาพระคัมภีร์เพื่อให้เราได้รู้จักพระเจ้าอย่างถูกต้องค่ะ 기도하고 마치겠습니다. อธิษฐานแล้วเราก็จะจบค่ะ 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดา 보이지 않는 하나님을 성경을 통해서 알 수 있도록 도와주셔서 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงให้เรารู้จักพระองค์ผ่านพระคัมภีร์แม้ว่าเราจะมองไม่เห็นพระองค์ด้วยตาเปล่า 하나님은 사랑의 하나님이시지만 하나님은 죄를 반드시 심판하시는 공의의 하나님이시라는 것을 알게 하여 주셔서 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้เรารู้ว่า ถึงแม้ว่าพระเจ้าจะเป็นพระเจ้าแห่งความรัก แต่พระองค์ก็เป็นพระเจ้าแห่งความยุติธรรม ที่จะพิพากษาบาปอย่างแน่นอน 여기 있는 모든 분들 끝까지 말씀 듣고 하나님이 주시는 행복을 모두 다 알 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้ทุกคนที่นี่ได้ฟังพระชนะของพระเจ้าจนจบ เพื่อให้พวกเขาได้รับความสุขและความยินดีที่แท้จริงด้วยเถิด 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘. อาเมน